สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมประเทศไทยของผมของคุณผู้ชมทุกท่านของเราทุกคนวันมีแต่เรื่องนะฮะ108,000 เรื่องวันนี้เราจะมาถกกันประเด็นเรื่องของการเมืองและก็เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเอาล่าสุดแล้วกันนะครับอดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะครับเขาบอกว่าไปตบบ้องหูรองผู้กำกับอีกท่านหนึ่งกลางงานศพนะครับเพียงเพราะอะไรเขาบอกว่าแค้นไม่ยอมไปช่วยหาเสียงแล้วตบทีนึงแล้วครับเรื่องนี้ลามไปถึงศักดิ์ศรีของตำรวจแล้วนะครับเอาแหละรัฐมนตรีท่านนี้จะเป็นใครอย่างไรก็มีคนพุ่งเป้าไปที่ท่านหนึ่งก็คือคุณชัยชนะเดชโชซึ่งคุณชัยชนะก็บอกผมเปล่าไม่ได้ไปตบเราหยอกล้อกันสนิทกันขนาดนี้แต่ท่านรองผู้กำกับตอนแรกก็อึ้งนะครับบอกว่าหยอกล้อกันสุดท้ายท่านต้องไปแจ้งความเพราะผบตรให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับเอาแหละให้ความเป็นธรรมกับคุณชัยชนะด้วยเดี๋ยวให้ความเป็นธรรมกับท่านรองผู้กำกับเช่นเดียวกันเดี๋ยวมาขยายความเพิ่มเติมนะครับส่วนท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลช่วงนี้ก็ต้องชูนโยบายปราบปรามปืนอย่างหนักนะฮะตอนนี้ก็มีภาพของการตั้งด่านสกัดกั้นอาวุธปืนใช่ไหมแต่ปรากฏว่างานเลี้ยงกำนันผู้ใหญ่บ้านที่พังงานที่ผ่านมานะครับอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับท่านผู้ใหญ่บ้านนะเพราะว่างานเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนที่ท่านนายกจะออกมาบอกว่า no guns no guns ก็คือไม่มีปืนนะคุณผู้ชมไม่มีปืนห้ามมีปืนนะครับปรากฏว่านี่คืองานเลี้ยงฮะขนปืนลูกซองขึ้นไปจับฉลากแจกกันช่ำๆกลางเวทีซึ่งความพีคมันอยู่ตรงที่ป้ายสปอนเซอร์ดันมีชื่อสสพรรคภูมิใจไทยอยู่ซะงั้นยิ่งไปกว่านั้นคุณผู้ชมครับกลางดึกที่ผ่านมานี้เองนะครับมีเหตุการณ์กราดยิงเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่นครราชสีมาคุณผู้ชมนักข่าวก็ไปถามท่านนายกท่านถึงกับตกใจสายหน้าแล้วถามกลับว่าอีกแล้วเหรอวันนี้มาเจาะลึกและถกกันหลากหลายประเด็นเลยนะครับต้องติดตามกันเรื่องของโกงสอบก็มีนะเรื่องของหัวสวโกงสวก็มีกับกูรูสองท่านเอาท่านแรกก่อนนะครับท่านเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอิสระและอดีตสสนะครับคุณเทพไทยเสนาพงศ์ครับสวัสดีครับส่วนซ้ายมือของผมนะครับนักวิชาการอิสระเช่นเดียวกันนะฮะอาจารย์ศิโรจน์ ค้ามไพบูลย์ครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับผมเปิดรายการมาด้วยการตบบ้องหูจริงเท็จแค่ไหนก็ต้องไปว่ากันตามกระบวนการและแต่ท่านผบตรนะก็สั่งการลงมาเอาให้มันชัดว่าตกลงมันคืออะไรนี่คือศักดิ์ศรีของตำรวจในเวลาเดียวกันก็ร้องขอมีการประชาสัมพันธ์นะฮะบอกให้พ่อแม่พี่น้องที่ไปร่วมงานในวันนั้นน่ะใครมีคลิปมีอะไรที่ถ่ายไว้ได้เนี่ยส่งหลักฐานมาหน่อยเล่าสั้นๆอย่างนี้เนื่องจากว่าเพจหมาเฝ้าบ้านครับออกมาโพสต์ว่ามีอดีตรัฐมนตรีบ้านใหญ่เมืองนครไปตบบ้องหูรองผู้กำกับสภ.ทุ่งใหญ่กลางงานศพเพียงเพราะไม่ไปช่วยหาเสียงและยังมีรายงานว่าลูกสาวของนักการเมืองท้องถิ่นในงานน่ะยังสั่งให้อส.ตำรวจเนี่ยมาลากตัวรองผู้กำกับคนนี้ออกไปจากงานอีกด้วยกลายเป็นว่าถนนทุกสายนะฮะอาจารย์ศิโรจน์คุณเทพไทยพุ่งเป้าไปที่คุณชัยชนะเดชโชสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขทันทีแต่ทางคุณชัยชนะออกมาปฏิเสธยืนยันเสียงแข็งว่าข่าวนี้ไม่จริงฮะตนและรองผู้กำกับเนี่ยเคารพนับถือกันมานานภรรยาของรองผู้กำกับก็เป็นญาติกันซึ่งในช่วงแรกตัวรองผู้กำกับก็อึ้งนะปฏิเสธกับผู้บังคับบัญชาบอกโอ้ยไม่มีอะไรครับท่านไม่มีอะไรครับพี่เป็นเพียงการหยอกล้อกันไม่มีอะไรไม่มีการทำร้ายอะไรกันแต่พอเรื่องนี้ไปถึงหูผบตรท่านบิ๊กต่ายนะท่านก็สั่งการให้ตรวจสอบเหตุการณ์โดยด่วนปรากฏว่าทางด้านของผู้กำกับก็ไปเตือนสติรองผู้กำกับท่านนี้แหละบอกเฮ้ยเอ็งคิดดีๆนะถ้าให้การไม่ตรงความจริงเนี่ยเดี๋ยวตัวเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเท่านั้นแหละครับรองผู้กำกับรับสารภาพเลยบอกว่าถูกตบเข้าไปที่แก้มซ้ายใกล้กับปาก1 ทีจริงก็เลยแจ้งความดำเนินคดีนะฮะข้อหาทำร้ายร่างกายแต่เนื่องจากว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนะก็เป็นละหูโทษนะอาจารย์นะครับเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นสะเทือนถึงศักดิ์ศรีของตำรวจ
ฟังแล้วเอางี้ก่อนคุณเทพไทยก่อนนะ ดีพื้นที่เขา พื้นที่ เขาแล้วโจทย์เก่าเขาด้วย เอ้าเหรอ โจทย์เก่าเขาด้ คุ ว ณ ย ชัยชนะโจทย์เก่าคุณเหรอแสดงว่าวันนี้คุณต้องวิเคราะห์แบบเป็นกลาง พรรค นะ เก่าผม อ่า ผมเคยอยู่พรรคนี้ คุณรู้ ไม่ได้ จัก เป็น ไหม โจทย์อะไร คุณรู้เบื้องลึกเบื้องหลังในเรื่องนี้ไหม รู้จักใคร คุณชัยชนะ ชัยชนะเดชเรโช อ่า รู้จักทั้งโคตร โอ้โหรู้จักขนาดนั้นเลย รู้จักหมด อ่า คนนครศรีธรรมราชนะ ฮะ ถ้ายิ่งจะเป็นครอบครัวนักการเมืองเนี่ยผมรู้จักหมดอยู่แล้ว ถ้าอย่างนี้ท่านชัยชนะบอกว่าหยอกล้อกันรองผู้กำกับตอนแรกก็บอกว่าหยอกล้อกัน แต่สุดท้ายมาเปลี่ยนแล้วไปแจ้งความบอกว่าโดนทำร้ายร่างกาย คือที่ผม มันมีเบื้องลึก ตั้ง เบื้องหลังไหมครับ ข้อสังเกตหรือมีข้อสงสัยก็คือว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่ ครับ 8 แล้วก็ในงานศพของแม่นายกเทศบาลปลิกนี่แหละ อืม เป็นงานใหญ่ อืม ผมก็ดูข่าวอยู่ว่าเป็นงานใหญ่ ครับ แล้วก็มีข่าวเนี่ยออกมาสื่อในพื้นที่เนี่ยส่งข่าวมาข้าพิมพ์ข่าวส่งมา ครับ แล้วผมก็บอกส่งไหมาให้ผมทำไม ผมได้กองบกกูมาส่งเลยผมจะทำไง อ้าวคุณเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอิสระนี่คุณก็ต้องรับทราบ มันก็ต้องส่งไปที่สำนักข่าวต่าง อ่า ๆ นักข่าวบอกไม่กล้าส่ง อ้าวทำไมอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวส่งเดี๋ยวมีเรื่อง เอ้าทำไ แล้วผมแล้วแต่คุณก็เป็นนักข่าวมันบอกก็อย่างว่าแหละนะ ก็บอกแล้วไงสังคมไทยมันสังคมอุปถัมภ์มันสังคมพวกพ้อง อ่ะ แล้วนักข่าวในพื้นที่ อ่ะ แล้วก็คนที่เป็นข้อคอรหาก็อยู่ในพื้นที่ ครับ และเป็นอดีตสสเป็นโทษเป็นสสเป็นอดีตรัฐมนตรีเขาไม่กล้าส่งไง อ๋อ คราวนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าหากว่าผมไม่รับรู้เนี่ยเขาจะส่งไปยังนักข่าวส่วนกลาง อ๋อ ก็น่าจะมาส่งส่วนกลางก็เลยเป็นที่มาที่คุณอ่านเมื่อกี้เพจ ครับ หมาข้าบ้านนะครับ ก็ส่วนกลางก็เลยมา ครับ คราวนี้เนี่ยผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมนักข่าวไม่ส่งข่าวไม่กล้าส่งข่าวสองเนี่ยพอมีข่าวขึ้นมาปั๊บไปถามใครนะที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย ครับ ก็ไม่มีใครยอมรับสักคนหนึ่ง อืม เอาละก็เจ้าคู่กรณีนะทั้งคนที่ว่าอดีตรัฐมนตรีเขาก็บอกว่าเขาก็มาแถลงข่าวว่าไม่จริงพอไปถามไอ้รองผู้กำกับที่โดนก็บอกไม่มีอะไรพอไปถามผู้กำกับเจ้าของพื้นที่ผู้กำกับก็ไม่เห็นข่าวอะไรไม่มีปกติเอ้ยมันอะไรวะผมก็บอกโอเคคงจบแล้วมั้งคือถ้าหากว่าคิดตามภาษาทั่วไปเขาคิดว่าเป่าแล้วมั้งเป่าก็ดีแล้วอะไรตำนองเงี้ยนะครับ พอหลังจากนั้นมีเพจข่าวของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ บอกว่าพบตรไม่ยอมต้องเอาเรื่องเพราะมันการหมิ่นศักดิ์ศรี ครับ พอหลังจากนั้นมากลับตลปัดไอ้รองผู้กำกับไปแจ้งความ ผมว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าระบบเขาเรียกระบบการความยุติธรรมเนี่ยมันพลิกไปพลิกมามันอย่างนี้เหรอมันยังไงอะเนี่ย มันขึ้นอยู่ที่ข้างบนสั่งลงมาเหรอว่าเฮ้ยไม่ได้นะอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ คุณ หรื กำลังจะพูดเหรอ ผมกำลังจะว่ามันเป็นอะไรแล้วถ้ามันไม่ตรงไปตรงมาวะไอ้ผมเนี่ยเป็น เพราะตอนแรก นัก ไม่มี การเมืองที่มันตรงไปตรงมันไม่ เพราะ มี ตอนแรกไม่มี ผมก็หลงเชื่อไปแล้วว่าไม่มี แล้วอยู่ดีๆมามี แล้วพออยู่ๆว่ามี แล้วก็ไอ้คนที่บอกว่าไม่มีกลับไปแจ้งความ ว่าโดนไอ้อย่างนี้แล้วคุณเป็นถึงรองผู้กำกับตายแล้วอย่างนี้บ้านเมือง มันลมเพลมพัดได้ยังไงอ่ะ เอาอย่างนี้ตำรวจนะฮะภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชออกเอกสารประชาสัมพันธ์นะครับไปยังบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ขอภาพถ่ายหรือคลิปในวันเกิดเหตุ เพื่อใช้ประกอบเป็นหลักฐานในการสืบสวน สอบสวนคดีอาจารย์ศิโรจน์นั่นหมายความว่าที่คุณเทียบไทยพูดก็มีเหตุผลในการรับฟังนะว่าตอนแรกมันไม่มีตอนหลังทำไมพบตรสั่งลงมาเฮ้ยคุณต้องไปจัดการให้เอาข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไง ข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริงถูกต้องไหมฮะแล้วอยู่ดีๆจากไม่มีกลายเป็นมี ครับ แล้วตอนนี้ก็ประชาสัมพันธ์ว่าขอคลิปเหตุการณ์เพื่อที่จะเอามาประกอบว่าตกลงมันมีใช่ไหมหรือไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันต้องอยู่ที่หลักฐานใช่ไหม มันก็อยู่ที่หลักฐานแล้ววันนี้หลักฐานก็คือคนตบเขายืนยันแล้วว่าเขาโดนตบนะครับเมื่อคนตบยืนยันว่าโดนตบผมว่าหลักฐานมันก็ครบแล้ว ที่เหลือก็คือการหาหลักฐานไปยืนยันว่าพฤติกรรมการตบเนี่ยมันรุนแรงขนาดไหน มันร้ายแรงขนาดไหนนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมว่าเราเห็นภาพแล้วว่าเรื่องนี้ประเด็นไม่ใช่เรื่องของการตบตำรวจหรอกประเด็นคือเรื่องของนักการเมืองบ้านใหญ่นะครับในพื้นที่ที่มีอิทธิพลเนี่ยเขาใหญ่เขากลางนะครับแล้วเขาสามารถทำอะไรก็ได้แล้วเรื่องแบบนี้มันมีทุกจุดในประเทศไทยมันไม่ได้มีแค่นครศรีธรรมราชหรอกครับไปไล่ดูจังหวัดใหญ่ๆที่มีบ้านใหญ่เนี่ยมีปัญหาอย่างนี้ทั้งนั้นตำรวจกลายเป็นเหมือนกับคนรับใช้ของนักการเมืองแนวผู้มีอิทธิพลแนวนายกอบจแนวรัฐมนตรีแนวตระกูลการเมือง7ชั่วโคตรเนี่ยคุณทินไปดูจังหวัดไหนที่มีบ้านใหญ่มันเกิดปัญหาแบบนี้หมดเพราะคนพวกนี้พอเป็นนักการเมืองนั้นเข้าคิดว่าตัวเองเป็นเหมือนกับจักรพรรดิของจังหวัด แต่ไม่ได้บอกว่าเคสนี้ใช่ไหม
ทุกเคสบ้านใหญ่ ทั่วไปใช่ ทุก ไหม เคสบ้านใหญ่ โอเค มันเป็นอย่างเงี้ย ทั่วไปนะ มันเป็นปัญหาที่มันเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็ต้องวิงวอนสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า ฮะ วันนี้นะครับตำรวจที่โดนตบเขายืนยันแล้วว่าเขาโดนตบนะครับท่านก็ต้องปกป้องศักดิ์ศรีของตำรวจและปกป้องศักดิ์ศรีของประชาชนว่าอย่าให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยทำตัวเป็นอันธพาลถ้าวันใดวันหนึ่งตำรวจโดนตบได้ โดยนักการเมืองหรือโดยใครก็ตามในยประชาชนธรรมดาอย่างเราก็โดนตบได้ใช่ไหมนักการเมืองถ้ากล้าตบคนระดับรองผู้กำกับได้เนี่ยแล้วเขาจะไม่กล้าตบประชาชนนะครับวันนี้สิ่งที่น่าเจ็บปวดคือตำรวจท่านแรกท่านที่ท่านโดนตบเนี่ยตอนแรกท่านไม่กล้าแจ้งความ อันนั้นน่ะคือความกลัวอิทธิพลของนักการเมือง อ๋อเพราะฉะนั้น คือความเกรง อาจารย์ ขาม ศิโรจน์เชื่อเวอร์ชัน2มากกว่าว่า ก็ ว่า คนตบเขายืนยันเองแล้วใช่ไหมครับแล้วเราเห็นมานักต่อนักแล้วประเภทแบบคนที่เป็นข้าราชการคนที่เป็นประชาชนไม่ว่าพื้นที่ไหนก็ตาม เวลาโดนนักการเมืองข่มเหงเนี่ยช็อตแรกเขาไม่กล้าโวยวายหรอกเพราะนักการเมืองเป็นเพื่อนกับรัฐมนตรี โอเค เป็นกรรมาธิการนะครับคุมกำนันคุมผู้ใหญ่บ้านไปไหนมาไหนมีมือปืนเดินตามไปหมดตำรวจก็รู้ว่าประเทศไทยวันนี้เป็นอย่างนี้ มันเป็นประเทศที่มีคนที่อยู่เหนือกฎหมาย แล้วคนอยู่เหนือกฎหมายมีทั้งข้าราชการสีเทาแล้วก็นักการเมืองสีเทาตำรวจเขาก็ไม่กล้าสู้เพราะฉะนั้นวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องปกป้องตำรวจคนนี้ ยิ่งกว่าชีวิต ต้องให้เขาปกป้องศักดิ์ศรีของตำรวจและปกป้องศักดิ์ศรีคนไทย อย่าปล่อยให้ใครคนใดคนหนึ่งนะครับเหิมเกริมตบหน้าตำรวจ ซึ่งในกรณีคือการตบหน้าคนไทย ถ้ารองผู้กำกับถูกตบหน้าตามใจชอบได้ ชาวบ้านทุกคนโดนตบได้หมดนะครับ รายงานข่าวบอกว่าเหตุผลของการตบคือเนื่องจากไม่พอใจว่าไม่ไปช่วยหาเสียงผมถามจริงๆครับว่าตำรวจมีหน้าที่ไปช่วยหาเสียงหรืออะไรยังไง ผมไม่แน่ใจแล้วถามอาจารย์ศิโรจน์ก่อนแล้วไปที่คุณเทพไทย ตำรวจไม่มีหน้าที่หาเสียง ไม่มีหน้าที่ แต่ หาเสียงให้ใคร ตามรายงานข่าวนะไม่รู้เท็จจริงยังไงแต่ ใช่ เขาตามรายงานข่าวบอกว่าไม่พอใจคือไม่ทำไมไม่ไปช่วยผมหา ก็ เสียง นี่คือปัญหาพวกตระกูลการเมืองบ้านใหญ่ไง คิดว่าตำรวจเป็นลูกน้องตัวเอง คิดว่าเป็นผู้ว่าเป็นลูกน้องตัวเอง คิดว่านายอำเภอเป็นลูกน้องตัวเอง คิดว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นลูกน้องตัวเอง พวกนักการเมืองบ้านใหญ่เนี่ยขอโทษนะครับ สันดานแบบเนี้ยทุกพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นตำรวจปุ๊บไอ้นี่เด็กกู เห็นนายอำเภอไอ้นี่เด็กกู เห็นผู้กำกับไอ้นี่เด็กกู เห็นผู้บังคับการไอ้นี่เด็กกูนะครับบางจังหวัดเนี่ยนะครับเป็นนายกอบจเป็นสสกัน7ชั่วโคตรนะครับ ตำรวจถูกแต่งตั้งเข้าไปผู้กำกับถูกแต่งตั้งเข้าไปผู้บังคับการถูกแต่งตั้งเข้าไปเนี่ยต้องไปสวามิภักดิ์ต้องไปถวายตัวกับพวกนักการเมือง ซึ่งบางครั้งเป็นฝ่ายค้านแล้วไม่มีอำนาจอะไรเลย นั่นแหละคือปัญหาตำรวจเนี่ยอยู่ได้ด้วยเงินภาษีประชาชนไม่ได้เป็นขี้ข้าของนักการเมืองเพราะฉะนั้นนักการเมืองที่เป็นบ้านใหญ่เนี่ยนะครับชอบคิดว่าตัวเองเป็นนายของตำรวจ แล้วก็ใช้ตำรวจเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของตัวเอง เหตุผลง่ายมากเพราะว่านักการเมืองบ้านใหญ่จำนวนหนึ่งนะครับเป็นนักการเมืองที่ใช้เงินทำงาน แล้วเมื่อคุณใช้เงินทำงานเนี่ย เงินที่คุณเอามาทำงานคือเงินสกปรกเงินสกปรกมาจากไหนมาจากบ่อนพนันนะครับมาจากการรีดไถนะครับมาจากการค้ายามาจากการค้าผู้หญิงการค้ามนุษย์เพราะฉะนั้นถ้าคุณคุมตำรวจได้แปลว่าคุณจะค้ายาค้าผู้หญิงค้ามนุษย์ทำบ่อนยังไงก็ตาม คุณรอดหมด เพราะฉะนั้นนักการเมืองสกปรกนักการเมืองบ้านใหญ่พวกนี้ก็จะไปหาตำรวจที่ขายประเทศให้กับคนสีเทานะครับแล้วก็จะคิดว่าตำรวจทุกคนต้องเป็นลูกน้องของตัวเอง คุณเทพไทยคิดเห็นยังไงกับ เป็นเรื่อง สิ่ ปกติของข้าราชการหาเสียงในประเทศไทยในยุคนี้นะ คุณเทพไทยเชื่อไหมว่ามันมาจากเหตุนี้ถ้าสมมติเกิดมีเหตุนี้จริงว่าเป็นการตบเพราะว่าเฮ้ยโกรธที่ไม่ไปช่วยหาเสียง อันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าเอาประเด็นที่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องไม่ช่วยหาเสียง แล้วก็บอกว่าข้าราชการไม่ใช่มีหน้าที่หาเสียงเนี่ยถูกในเขาเรียกในนิตินัยไม่มีหน้าที่หาเสียง แต่ในยุคนี้นะข้าราชการคือหัวคะแนนชั้นดี หาเสียงทั้งนั้นตำรวจ ฮะ อยู่ที่ว่าใครพามา อ้าว ข้าราชการปกครอง คุณไปดูดิผู้ว่าแม่งคุณจะมีไอ้ลายหลุดอะช่วยสีน้ำเงินด้วยอะคุณ มาทั้งนั้น แล้วยิ่งการโยกย้ายแต่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดรอบที่ผ่านมาเนี่ย80%นะทำลายระบบคุณธรรมทำลายระบบอาวุโส เอาอย่างเดียวก็คือว่าใครสนองนโยบายฝ่ายการเมืองทำพื้นที่ได้ขึ้นเลย ไม่ว่าจังหวัดไหน คุณเป็นรองจังหวัดไหน ขึ้นจังหวัดนั้นเลย ไม่ต้องไต่ลำดับ จากจังหวัดเล็กไปจังหวัดกลางจังหวัดใหญ่ อันนี้คุณว่าอาจจะไหมหาเสียงแล้วผมพูดเลยบางจังหวัดนะ ผู้ว่าเนี่ยแหละผมเฉพาะเจาะจงมาเลย หิ้วกระสุนไปยิงให้กับผู้สมัครบางพรรคเลยซ้ำไป เรียกกำนันผู้ใหญ่บ้านเรียกมันหมดอย่าว่าตำรวจไปถึงอสมอพปรผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน มันใช้เป็นกลไกทางการเมืองหมดคุณ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ถ้าสมมุติว่ามันจะมาจากเรื่องนี้นะ มันก็เป็นไปได้ว่าโอเคเขาบอกเขาเป็นญาติกันนี่เขาเป็นญาติกันเป็นพวกกันมากันอะไรเนี่ย เขาบอกภรรยาเป็นญาติ เนี่ยก็เป็นเครือญาติกันเนี่ยแล้วไม่ช่วยเขาเนี่ยเขาก็อาจจะเคืองไง
เพราะเป็นญาติกันไง แต่ว่าพอคุณมาถามว่าข้าราชการเนี่ยมีไหมในการรับใช้นักการเมืองเนี่ย โอเค โถเอ้ยทั้งประเทศคุณ เทพไทยบอกว่ารู้จักคุณชัยชนะดีถูกต้องไหมฮะ รู้จักไม่รู้จัก เขาเป็นคน ด้ ยังไงทำเขาอุปนิสัย ก็ ผ เป็น มไม่เคยเจอท่านนะแค่ผ่านสื่อเฉยๆนะฮะ ก็เป็นคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ มาแรง ไฟแรง แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแข็งกล้าวอ่ะเขาแข็งกล้าวบุคคลโดยบุคลิกเขานะโผงผางคราวนี้คนก็อาจจะมองมันไม่เหมือนผมเนี่ยผมมัน10 มือ 10 นิ้ววันทาตลอดอะคุณ เห็นไหมล่ะของผมนี่มัน โอเค จอมวันทาอยู่แล้วไง โอเค ของเขาเนี่ยมีอีกแบบหนึ่งไงเพราะฉะนั้นมันต่างกัน เวลาเขาไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็มีพวกมีทีมงานมีสตาฟเยอะไอ้ของผมนี่ไปไหนผมไปคนเดียว เพราะหนึ่งผมว่าเวลาไปงานไปการเนี่ยไม่ต้องเปลืองข้าวเพราะผมกินคนเดียวสองเวลามีเรื่องมีราวผมก็วิ่งคนเดียว ไม่ต้องเผื่อใครใส่เกียร์หมาวิ่งเลยเห็นไหม ทุกอย่างคนเดียวหมดนะ คนเดียวหมด เอาอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับคุณชัยชนะนะไปที่สพทุ่งใหญ่ ครับ นะครับไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วหลังจากที่ออกมารู้สึกจะให้สัมภาษณ์สื่อด้วยนะฮะ ท่านพูดว่าอะไรไปฟังหน่อยครับ ก็ท่านก็แจ้งความไปแต่ทางความสัมพันธ์ก็ยังดีคดีความแต่มือไปโดนที่แก้มที่ใบหน้า ผมก็บอกครับผมแก้กอดคอแกกอดคอผมกอดคอแกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผู้กำกับก็บอกเลยว่าก็มันแค่ไปเข้ากฎหมายว่าที่มือไปโดนใบหน้าแค่นั้น391ครับอย่างอื่นไม่มีอะไรนะครับเมื่อกี้ยังเจอรักกันอยู่เลยครับ ก็คือท่านรองเองก็เดินทางมาแจ้งความว่ามันเข้าข้อกฎหมายเฉยๆถูกไหมครับ คืออย่างนี้ผมเรียนกับสื่อมวลชนว่าเรื่องนี้เนี่ยเมื่อวันที่8 สิงหาใช่ไหมถ้าพี่ตุ้มเนี่ยมีเหตุกับผมจริงเนี่ยถ้ามีเหตุกฎเกินต้องแจ้งความผมวันอาทิตย์ถูกไหมครับนี่เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเจอผมในงานพิธีชาปนกิจศพเนี่ยก็ยังถ่ายรูปคู่กัน เดินคุยกับผมไปสูบบุหรี่ด้วยกัน แล้วมันมีเหตุอะไรครับนี่ไม่ได้แต่มันมีเหตุสงสัยว่า แล้วทำไมถึงมีการแจ้งความเมื่อวาน แล้วทำไมท่านถึงเดินมาแจ้งความเดินทางมาแจ้งความเมื่อวาน นี่ก็ฟังท่านนะให้ความเป็นธรรมกับท่านในการอธิบายนะครับ ก็คือบอกกอดกันแล้วมือไปโดนนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้แต่ผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะอาจารย์ศิโรจน์คุณเทพไทย งานฉลองแจกปืน อันนี้ผมไม่เคยทราบว่ามีตกข่าวอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ผมนึกว่ามันเพิ่งมีแต่ไม่ใช่นะเขาบอกมีมาหลายปีแล้วนะฮะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเกาะพะงันปี 2569 รับไปเลยนะครับปืนลูกซองนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่นิดเดียวสั้นๆในช่วงจังหวะที่ท่านนายกเนี่ยกำลังกุมขมับเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมปืนไม่ว่าจะเป็นปืนที่ถูกกฎหมายและปืนที่ผิดกฎหมายแต่นี่คือเวทีแบบทางการเลยนะครับมอบรางวัลเป็นปืนพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส แก้ลมวิงเวียน ยาหอมเม็ดซองแดง เวชพงศ์โอสถ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป กลับมาต่อนะครับช่วงที่ 2 ครับ อยู่กับอาจารย์ศิโรจน์นะฮะและคุณเทพไทยนะครับ เอาประเด็นนี้สั้นๆก่อนนะครับ การแจกปืนนะฮะเดี๋ยวอธิบายนิดเดียว คุณผู้ชมครับ ในช่วงจังหวะที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับการควบคุมปืนนะฮะคุณผู้ชมครับ โดยท่านเน้นย้ำนะบอกว่าห้ามพกห้ามซื้อและห้ามให้ออกใบอนุญาตป .3 เพิ่ม แต่ปรากฏว่าเมื่อ3 วันก่อนก็คือวันที่ 10 สิงหาคม มีการจัดงานเลี้ยงฉลองวันกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีแบบยิ่งใหญ่เลยนะฮะความพีคของงานคุณผู้ชมครับก็คือช่วงไฮไลท์ของการจับฉลากมอบของขวัญบนเวทีเพราะแทนที่จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าของขวัญทั่วไปนะครับผู้จัดงานกลับนำปืนลูกซองยาว5 กระบอกนะครับมาเป็นรางวัลใหญ่ในการจับฉลากนะครับคุณผู้ชมบางช่วงบางตอนของคลิปนะฮะเขาไม่ได้เอาปืนจริงมานะแต่ว่าเป็นภาพแบบนี้นึกออกไหมฮะไปรับปืนที่หลังอะไรก็ว่าไปหรือว่าเขาจะมีการเปลี่ยนหรือเปล่าหลังจากที่เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาเราก็ไม่ทราบคุณผู้ชมครับไปชมคลิปงานกันหน่อยครับ แล้วก็ต้องขอบพระคุณนะคะไปยังท่านพิพิธรัตนรัตน์นะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขต 2 นะคะทีนี้แหละก็ต้องจะมีอาวุธปืนไปใช้สำหรับดูแลนะคะบำบัดทุกบำรุงสุข ขอบคุ ค่ะ ณท่านผู้ช่วยสสนะครับรักขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมาก พี่กุ้งค่ะท่านที่ 2 แล้วนะคะ ซึ่งกระบอกที่ 2 นี่มาจากคุณสนชัยศรีทองกุลนะคะ เอาละฮะความพีคอยู่ที่ปืนแต่ละกระบอกเนี่ยก็จะมีผู้สนับสนุนถูกต้องไหมฮะใครเป็นสปอนเซอร์ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นคือคุณพิพิธรัตนรัตน์
ท่านเป็นสสสุราษฎร์ธานีเขต 2 เป็นสสของพรรคภูมิใจไทยก็คือกระบอกนี้ป้ายนี้นะครับคุณผู้ชมครับพรรคเดียวกับท่านนายกอนุทินนั่นเองนะครับแต่ให้ความเป็นธรรมครับงานนี้มันเกิดขึ้นก่อนที่ท่านนายกจะออกมาห้ามเรื่องใบอนุญาตพกปืนในวันที่ 11 สิงหาคมงานนี้มันเกิดขึ้นวันที่ 10 สิงหาคมนะครับอาจารย์ศิโรจน์การนำปืนมาจับฉลากแจกเป็นรางวัลในที่สาธารณะแบบนี้เฮ้ยมันทำกันได้จริงหรือเปล่าแต่ด้วยความเคารพนะเขาบอกว่าเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมฮะบางทีงบน้อยก็มอบเป็นปืนไปรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนมันฟังขึ้นไหมฮะก็ผมว่าวันนี้เรื่องนี้ก็ฟังไม่ขึ้นนายกก็บอกให้เลิกแล้วใช่ไหมครับที่ผ่านมาทำยังไงก็ไม่รู้แต่วันนี้เรามีอีกนโยบายหนึ่งแล้วนะครับก็คือการควบคุมปืนนะครับการไม่ให้ปืนกลายเป็นของที่ใครจะพกพาได้ง่ายตามอัธยาศัยยกเว้นแต่เป็นคนที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ไว้ป้องกันตัวเองมันวันนี้เรื่องนี้ก็ต้องเลิกนะครับแล้วก็สสที่มีพฤติกรรมของการเอาปืนไปแจกไปจับฉลากเนี่ยถ้าถามผมว่าสสทำเนี่ยไม่เหมาะสมนะครับคือมันไม่ใช่หน้าที่สสที่จะไปทำอะไรในลักษณะนี้นะครับแล้วมันต้องตั้งคำถามต่อไปด้วยว่าสสในพื้นที่ไหนก็ตามที่ทำแบบนี้เนี่ยคุณกำลังมีความคาดหวังจะใช้กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นเครื่องมือในการหาเสียงของคุณหรือเปล่ากำนันผู้ใหญ่บ้านคือเจ้าพนักงานของรัฐนะครับใช่ไหมครับแล้วที่ผ่านมาเราพยายามจะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านมีการดูตามวาระรัฐบาลภูมิใจไทยก็ไปแก้ให้อยู่ยาวถาวรไปนั่นก็เป็นปัญหาหนึ่งแล้ววันนี้นะครับนักการเมืองจากพรรคภูมิใจไทยก็ไปเป็นสปอนเซอร์ให้กับเจ้าพนักงานของรัฐนะครับไปออกเงินออกทองซื้อปืนให้กับเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยผมว่าถ้าประชาชนสงสัยประชาชนก็จะระแวงว่านี่มันคือเรื่องที่นักการเมืองเนี่ยนะครับใช้เจ้าพนักงานของรัฐเป็นเครื่องมือด้วยการให้ของขวัญให้อะไรแบบนี้หรือเปล่ามันใช่เรื่องไหมครับที่นักการเมืองนะครับจะเที่ยวเอาเงินทองไปซื้อของแจกข้าราชการแล้วการไปซื้อของแจกข้าราชการที่สุดเนี่ยข้าราชการก็ต้องเกรงใจคุณใช่ไหมล่ะแล้วแปลว่าในสุดกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเป็นลูกน้องของนักการเมืองต่อใช่ไหมล่ะแล้ววันนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ภายใต้พรรคภูมิใจไทยผ่านกระทรวงมหาดไทยแล้วใช่ไหมล่ะแล้ววันนี้ในระดับพื้นที่คนของภูมิใจไทยก็จะเที่ยวไปแจกข้าวแจกของให้กับข้าราชการอย่างนั้นอีกเหรอเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องตำรวจถูกนักการเมืองมองว่าตำรวจต้องเป็นผู้รับใช้นักการเมืองช่วงหาเสียงก็ไอ้ความคิดของนักการเมืองว่าตำรวจต้องเป็นคนใช้ของนักการเมืองในช่วงหาเสียงเนี่ยมันก็มาจากเพราะว่าช่วงที่ไม่มีหาเสียงเนี่ยคุณก็แจกข้าวแจกของให้กับข้าราชการแบบนี้ไงแล้วพวกข้าราชการก็รับอย่างนี้จากนักการเมืองจนนักการเมืองคิดว่าเฮ้ยปกติมึงรับจากกูพอช่วงหาเสียงมึงก็ต้องตอบแทนกูนี่แหละคือระบบอุปถัมภ์นะครับนักการเมืองบ้านใหญ่ข้าราชการที่ทำตัวแบบนี้คือคนที่เป็นมะเร็งเกาะกินประเทศไม่ตรงไปตรงมานะครับเรามีหนังเรื่องทนายปีศาจวันนี้ประเทศเรามีนักการเมืองปีศาจแล้วก็มีข้าราชการปีศาจสมคบกันทำลายประเทศอันนี้อาจารย์มองข้ามไปเรื่องของปืนแล้วนะแต่มองเป็นการวางรากฐานของการเป็นระบบอุปถัมภ์ที่แข็งแกร่งมากมันหน้าที่อะไรที่เจ้าพนักงานของรัฐข้าราชการจะต้องไปขอเงินทองขอทรัพย์สินจากนักการเมืองมาจับฉลากแบ่งปันกันล่ะถ้าสิ่งที่คุณอาจารย์ศิโรจน์คุณเทพไทยมองว่าต่อให้ไม่ใช่ปืนเนี่ยตู้เย็นทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามีชื่อนักการเมืองเข้ามาแล้วเป็นผู้สนับสนุนมันก็เข้าข่ายสิ่งที่อาจารย์ศิโรจน์พูดมันเป็นปกติของนักการเมืองอยู่แล้วไอ้เรื่องสปอนเซอร์นี้แล้วมันควรไหมล่ะมันควรไหมตั้งแต่ไอ้นี่แหละตั้งแต่แจกปืนมาถึงเต้นบาสโลปเสื้อแจกงดสสคนไม่แจกมันก็มีไงพี่อย่างคุณชวนอภิสิทธิ์คนไม่แจกมันก็มีอย่าไปพูดว่าทุกคนแจกสสเขตแจกหมดเอาอย่างนี้กว่าคุณเคยแจกไหมผมมีแจกเป็นหมื่นตัวเสื้อเนี่ยเหรอฮะแสดงคุณก็เป็นระบบอุปถัมภ์กันนะไม่เขาเรียกว่าเสื้อคุณแจกเสื้อเนี่ยนะมันเป็นเสื้อที่โฆษณาได้ดีที่สุดมันเป็นสื่อโฆษณาชื่อเนี่ยได้ดีที่สุดนักการเมืองชอบแจกเสื้อเพราะอะไรเพราะคุณแจกเสื้อพับคุณขับมอเตอร์ไซค์ไปตลาดคนซ้อนท้ายอยู่ข้างหลังขับรถตามเห็นชื่อไงใช่ไหมนะเวลาคุณไปตลาดคุณเดินนู่นเห็นชื่อไหมไปไหนมันเป็นสื่อเคลื่อนที่ไงแล้วเวลาคุณนี่ขนาดคุณใส่เอาสมมติว่าคุณไม่ใส่ไปตลาดเกรดไม่ดีคุณใส่นอนเนี่ยนะก็อย่างน้อยเมียได้เห็นน่ะเมียได้มันเป็นสื่อนักการเมืองเนี่ยอันนี้พูดเรื่องจริงนะคือนักการเมืองเนี่ยชอบแจกเสื้อเพราะอันนี้โอเคนะแต่งานนี้แจกแต่งานนี้ในแจกกับปืนเนี่ยมันเป็นค่านิยมทัศนคติที่ไม่ดีแต่เอาเลยฮะแต่เขาบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยนี่ไงฝ่ายปกครองงบก็นี่แหละเบี้ยน้อยหอยน้อยก็แจกตังค์ไปดิก็แจกตังค์ไปซื้อดิทำไมคุณชอบแจกตังค์หนักกว่านี้ไม่เป็นรางวัลนะเอาเป็นของคุณก็ตังค์ให้เป็นรางวัลแล้วก็เอาอย่างเช่นผมเนี่ยนะเพื่อนผมนะถ้าวันเกิดนะเอาของขวัญนะผมให้ตังค์เลยเพราะอะไรเพราะซื้อของให้คุณเนี่ยนะมันไม่ถูกใจคุณไง
ซื้อไปแล้วก็ไม่ใช้ไง แต่ว่าถ้าผมให้ตังค์เนี่ยคุณไปซื้ออะไรเอาไปเลย ผมใช้กติกานี้หมดเลย เวลาให้ของฝันใครนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยนะครับ ใช้ปืนเพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าแจกปืนให้ปืนเนี่ยนะมีค่ามากกว่าเงินจำนวนที่แพงกว่าราคาปืน2 เท่านะ ทำไมครับ ค่านิยมไงกำนันผู้ใหญ่บ้านคุณไปดูกำนันมันนอกพกปืนเนี่ยโผล่ อันนี้ ทั้งที่ว่าใส่เสื้อตัวโตนะ ฮะ แล้วไม่ให้โผล่ด้ามปืนเนี่ยมันยังถลกให้เห็นด้ามปืนอ่ะมันจะอวดไง นี่คือ มันจะโชว์ไงว่ามันพิมพ์พอได้ไงคุณ คนโทษนะครับ นี่คือทางภาคใต้ใช่ไหม ไม่ว่า เป็ ภาค อย่ง ไหนกำนันผู้ใหญ่บ้านมีปืนทุกคน เป็นอย่างนี้หมดเลย เป็น ใช่ไหม ทุกคนพกปืนทุกคน ใส่ทองเส้นใหญ่พกปืนใส่นาฬิการาโดเรือนทองนี่ผมรู้สูตรอยู่แล้ว เป็นสูตรนี้เลย เป็นสูตร เพื่อให้บ่งบอกถึงความ แล้วไม่ใช่ว่าแต่เพราะกำนันผู้ใหญ่บ้านกระทรวงมหาดไทยตัวดี เวลาให้กำนันดีเด่น ให้ผู้ใหญ่บ้านดีเด่น ให้รางวัลแหนบทองคำคุณไปดูยังมีอยู่ ยังมีแหนบทองคำแหนบทองคำคือปืนไงแหนบทองคำเขาก็ให้รางวัลกำนันแหนบทองคำคุณไปดูกำนันแหนบทองคำนั้นตันนันแหนบทองคำนี้ นี่แหละค่านิยม คุณอนุทินจะมาเปลี่ยนในช่วงนี้เนี่ยผมยังตั้งข้อสังเกตให้แกมาปูดเรื่องปืนเชื่อจนใหญ่โตทำไมวะทั้งที่โอเคเรื่องปืนมันเกิดขึ้นจากนนทบุรีใช่ไหมเทพศิรินทร์แล้วสสฉลองยิงนายก แล้วก็มาปูดเรื่องปืนเชื่อจนใหญ่จะปิดร้านปืน1 ปีจะไม่ให้มีปืนเนี่ยคนเนี่ยเขาโทรมาหาผมเขาตั้งข้อสังเกตผมก็ฟังนะเพราะที่คุณอนุทินพูดเนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะกลบกระแสข่าวเรื่องวัวสวเรื่องทุจริตรวมแล้วนะหรือไม่ล่ะเห็นไหมเพราะตอนนี้พูดแต่เรื่องปืนเนี่ยพูดแต่เรื่องปืนเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะเพราะสังคมไทยคุณก็รู้อยู่แล้วเนี่ยข่าวไหนมาหลังก็ปิดข่าวแรกไปก่อนแล้วคุณก็เห็นนี่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณเห็นไหมล่ะวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไอติมไอรอแถลงข่าวเอาพยานคดีวัวสวภาค4มาแถลงคุณอนุทินอยู่ดีๆโพสต์เรื่องวิ่งชนกำแพงขึ้นมาทันทีพอวิ่งชนกำแพงเหยื่อติดเหยื่อไงติดกลับเลยไอ้พวกไอ้แกนนำพรรคส้มออกมาตอบโต้พอวันจันทร์เป็นข่าวไอติมนิดเดียวเฮ้ยมันเป็นข่าวเรื่องกำแพงจะใหญ่กว่าเห็นไหมล่ะเดี๋ยวก่อนคุณเทพไทยกำลังจะบอกว่าสิ่งที่ท่านนายกทำนี่คือมีกลยุทธ์มียุทธศาสตร์ของการกลบข่าวของการเบี่ยงเบนประเด็นเหรอครับมีคนตั้งข้อสังเกตกับผมไม่ผมจะคิดเพราะว่านั่นคือหนึ่งในประเด็นที่ผมจะถามทั้งสองท่านละครับว่าคิดว่ามันมีการเบี่ยงประเด็นแผนเบี่ยงประเด็นหรือเปล่าในประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกรณีของหัวสวนี่ยังเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วภายในเดือนนี้นะฮะทางด้านของกกต.ก็ต้องออกมาบอกแล้วว่าสรุปแล้วเนี่ยท่านจะส่งเคสต่างๆเนี่ยไปที่ศาลฎีกาหรือเปล่านะครับหรือจะไม่ส่งหรือจะส่งทั้งหมดหรือจะส่งบางส่วนหรืออะไรยังไงเดือนนี้นะต้องรู้เรื่องแล้วใช่ไหมอาจารย์ศิโรจน์ถูกต้องไหมตามไทม์ไลน์ต้องรู้เรื่องเดือนนี้แล้วนะนี่ก็วันที่13แล้วนะเกือบครึ่งเดือนแล้วนะเพราะฉะนั้นเหลือเวลาอีกไม่มากคุณผู้ชมไอ้ทฤษฎีของการเบี่ยงประเด็นตรงนี้แหละครับน่าสนใจผมขออนุญาตคุณผู้ชมพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิ่งชนกำแพงรวมถึงหัวสวโกงสวที่มีเส้นทางการเงิน 800,000 กว่าบาทวิ่งเข้าไปให้เจ้าหน้าที่กกต.นะฮะคนใกล้ชิดรัฐมนตรีสีน้ำเงินเป็นคนโอนเงินไปให้นะครับเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอแล้วเรื่องของการโกงสอบท้องถิ่นอีกนะครับพักสักครู่ครับอย่าเพิ่งไปไหนข้อมูลล่าสุดเข้ามานะฮะขอบคุณทีมงานนะครับคุณนฤชาโคสาศิวิไลท่านอธิบดีกรมการปกครองให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสำหรับรางวัลนะฮะที่บอกว่าตอนแรกมอบปืนใช่ไหมที่ทางบ้านทางสุราษฎร์ใช่ไหมเขาบอกว่าจะมอบสิ่งอื่นที่มีมูลค่าเท่ากับอาวุธปืนให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลแทนฮะเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีกำหนดไว้ชัดเจนนะฮะอันนี้ได้แค่ป้ายไปนะฮะอาจารย์ ไม่ได้ปืนของจริงแต่จะได้มูลค่านะเท่ากับปืนซึ่งปืนแบบนี้ไม่รู้กระบอกเท่าไหร่นะกี่หมื่นบาทก็ไม่รู้เนาะเอาเป็นว่าพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับสนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์ถูกใจเหมียว
กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงครับยังอยู่กับอาจารย์ศิโรจน์นะฮะคุณเทพไทยนะพูดคุยกันต่อนะคุณเทพไทยโปรยประเด็นมา ครับ ที่ตั้งข้อสังเกตบอกทำไมอยู่ดีๆตอนหัวสวเข้าได้เข้าเข็มคุณไอติมออกมาแฉปรากฏว่าใช่ไห มีเรื่องกำแพง มีเรื่อง มาโผล่ กำแพงมาคือเขารู้คือนายกแกก็รู้หรือทีมงานนายกแกรู้ไงว่าสังคมไทยมันสังคมสมาธิสั้น เพราะฉะนั้นทฤษฎีเบี่ยงเป็นประเด็นคุณเทพไทยยืนยันว่า ผ มี มคิดอยู่แล้วมีอยู่แล้ว คุณดูก็แล้วกันที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องอะไรบ้างที่ผ่านมากี่เรื่องแล้วเนี่ยพอมีเรื่องใหม่ปั๊บเรื่องเก่าหายเรื่องใหม่ปั๊บเรื่องเก่าหาย จนถึงอันนี้ไอ้ป๋องเนี่ยเรื่องไอ้ป๋องหายไปแล้วไอ้ป๋องใครพูดถึงบ้างคุณไม่รู้จักเลยนะไอ้ป๋องคือใคร ไอ้ป๋องที่ ไอ้ป๋อง พี่น้องสอง ไอ้ป๋องไอ้ รัสเซี ทุ ย งอะไรนะที่ฆ่าเห็นไหมล่ะเมื่อก่อนโอ้โหเอาเป็นเอาตายโอ้โหเขาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปค้นกันเป็นเรื่องเป็นราวมันจะพลิกแผ่นดินตรวจ ใช่ ข้อมูลกันตอนนี้หายไปแล้วเห็นไหม เพราะไอ้ป๋องเขาบอกมีตำรวจอยู่เบื้องหลังใช่ไหมแล้วเห็นไหมล่ะ ใช่ แล้วก็พอมาเนี่ยพอมานนทบุรีพอนันนี้ไปเจอสสฉลองพี่หลองซีดีพี่หลองวัวเข้าเงียบอีกเห็นไหมฉลองมากลบนี่พอมาเรื่องนี้อีกอันนี้แหละทฤษฎีเบี่ยงเบนประเด็นทฤษฎีข่าวใหม่กลบข่าวเก่าชัด อาจารย์ศิโรจน์คิดตรงกันไหม คืออย่างนี้นะครับสมมติเราเรียนเรื่องการสื่อสารทางการเมืองเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งที่นักสื่อสารมวลชนนะครับเขาเรียกกันคือทฤษฎี wag the dog wag the dog คือเวลาคุณอยากให้หมาทำอะไรเนี่ยคุณล่อหมา แล้วหมาก็จะกระดิกหางตามสิ่งที่คุณล่อนะครับทฤษฎีเขาอธิบายว่านักการเมืองนะครับเวลาอยากจะเบี่ยงเบนความสนใจของคนในสังคมเนี่ยก็สร้างเรื่องต่างๆขึ้นมาเพื่อดึงความสนใจของคนออกไปมันผมว่านักการเมืองในบ้านเราก็จำนวนมากก็สันดานแบบนี้แหละเวลาพักตัวเองทำชั่วเวลาพักตัวเองทำเร็วหรือเวลาตัวเองทำเร็วทำชั่วเนี่ยสร้างเรื่องเบี่ยงเบนประเด็นนะครับอันนี้คือสันดานพื้นฐานของนักการเมืองไทยเช่นเดียวกับสันดานพื้นฐานของนักการเมืองเลวทั่วโลกแต่ไม่ได้แปลว่านักการเมืองคนดีๆไม่มีนะครับถ้าเราไปดูนักการเมืองดีๆในโลกเขาก็จะไม่ทำบ้านเราเนี่ยนักการเมืองดีๆก็จะไม่ทำแต่ถ้านักการเมืองเลวๆเนี่ยจะมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับทีนี้กลับมาเรื่องของสวนะครับเรื่องคดีโกงสวเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จนไม่ว่านักการเมืองคนไหนจะสร้างเรื่องเบี่ยงเบนประเด็นเนี่ยคุณเบี่ยงไม่ได้หรอกวันนี้ไอ้ข้อที่จริงที่ผลิตเขาเปิดว่ามีการโอนเงินจากคนของรัฐมนตรีไปให้กกตเนี่ยคนรู้เช่นเห็นชาติกันหมดแล้วต่อให้จะมีการเบี่ยงเบนประเด็นก็ตามคุณทินก็จะเห็นว่านะครับกกตต้องออกมาแถลงแล้วไงว่ายอมรับแล้วนะว่ามีการโอนเงินจริงแต่ถึงโอนเงินจริงไม่ใช่โอนเงินคดีสวเป็นการโอนเงินคดีเลือกตั้งสสซึ่งนั่นก็คือการตกบลอที่ผลิตเขาล่อไว้อีกเพราะถ้าคุณบอกว่าคุณยอมรับว่าโอนเงินจริงแต่ไม่ได้โอนเงินไปคดีสวแต่เป็นโอนเงินคดีสสเนี่ยก็แปลว่ามันมีการรับเงินของเจ้าหน้าที่กกตใช่หรือไม่เพื่อช่วยคดีของสสที่โอนเงินให้คุณแล้วสสที่โอนเงินให้คุณเนี่ยตามพฤติกรรมของเรื่องวันนี้มันกลายเป็นรัฐมนตรีกกตรู้หรือเปล่าว่าผลิตเขาล่อคุณอยู่นะครับเขายั่วให้คุณพูดว่าคุณไม่ได้มีการรับเงินในคดีสวแล้วคุณไปบอกว่าคุณรับในคดีเลือกตั้งสสคำถามคือตอนนี้เลือกตั้งสสเนี่ยสสคนไหนล่ะแล้วสสคนนั้นยังอยู่ในสภาหรือเปล่าแล้วกกตทำไมไม่ทำอะไรสสที่คุณรับเงินเขาล่ะผมขอให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมนิดนึงกับประเด็นที่อาจารย์ศิโรจน์พูดนะครับคือวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะวันที่ 9 สิงหาคมนะครับฝ่ายค้านนะฮะได้เปิดเวทีเสวนาเรื่องคดีโกงสวภาค 4โดยคุณไอติมได้เปิดหลักฐานเส้นเงินเพิ่มเติมเป็นการโอนเงินจากคุณยานีสีฟ้านะซึ่งเป็นสมาชิกอบจนี่นะครับเขต 5 กลุ่มภูมิใจไทยอำนาจไปอย่างคุณสุรชัยขันติยานนท์เจ้าหน้าที่กกตโอนเงินมาทั้งหมด13ครั้งรวมยอดคือ 860,000 บาทภายในระยะเวลา4เดือนครับเมษายนจนถึงกรกฎาคมปี67นะคุณเทพไทยซึ่งเป็นไทม์ไลน์ที่คาบเกี่ยวกับการเลือกสวแล้วตัวละครคุณยานีสำคัญอย่างไรคุณผู้ชมสำคัญก็เพราะว่าคุณไอติมไปพบว่าเธอมีส่วนร่วมในกิจกรรมกับคุณสุขสมรวยวันธนียกุลซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับในหลายโอกาสครับไปร่วมกันหลายโอกาสครับเช่นไปร่วมกินเลี้ยงณที่ทำการพรรคภูมิใจไทยจังหวัดอำนาจเจริญนะครับหรือการที่คุณสุขสมรวยมอบหมายให้คุณยานีลงพื้นที่ไปพบปะประชาชนเป็นต้นต่อมาวันที่10 สิงหาคมคุณสุขสมรวยออกมาตอบเรื่องนี้บอกว่าตนไม่เคยถูกกกตและ DSI เรียกไปชี้แจงเรื่องเส้นเงินใดๆส่วนจะมีการฟ้องร้องหรือไม่คุณสุขสมรวยแจ้งว่าตนเองได้แจ้งความนายยิ่งชีพนะก็คือไอลอนะยิ่งชีพและทนายอั๋นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมเตือนว่าระวังจะเสียมวยนะคะ
ขณะที่กกตออกมาชี้แจงในวันที่ 11 สิงหาคมใจความสำคัญบอกว่าในช่วงเวลาที่มีการโอนเงินเจ้าหน้าที่กกตคนดังกล่าวถูกมอบหมายให้ไต่สวนสำนวนที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งสสไม่ใช่สวอย่างไรก็ดีนะฮะได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ของคนดังกล่าวเนี่ยออกจากงานไว้ก่อนและได้มีการสอบสวนวินัยเสร็จสิ้นแล้วแต่ประโยคสำคัญอยู่ตรงนี้ครับเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวได้ถูกสั่งลงโทษปลดออกและพ้นสภาพการเป็นพนักงานด้วยเหตุอื่นไปก่อนแล้วเฮ้ย ผิดซ้ำซากอ่ะ มันคืออะไร ก็ยังผิดเรื่องอื่นก่อนแล้ว มีหลายผิดเนี่ยหลายกรณีไง อ๋อไม่ใช่ออกเพราะกรณีเรื่องของเส้นเงินแต่ ไม่แต่ประเด็นมันคือตรงนี้คือคำแถลงของกกตคือการยอมรับแล้วว่ามีเงินโอนให้คนของกกตจริง ถูก เพราะฉะนั้นคนที่โอนเนี่ยคือใครกกตไม่ยอมบอก แต่ถ้าฟังเนี่ยวันนี้สังคมคุยกันเรื่องเงินของนักการเมืองโอนไปยังกกตเพื่อเป่าคดีสวมันคือการยอมรับโดยพฤตินัยแล้วหรือเปล่าว่าเงินที่โอนเนี่ยก็คือเงินเรื่องนี้แหละเงินจากนักการเมืองคดีสสไม่อย่างนั้นนักการเมืองจะโอนเงินไปกกตเพื่ออะไรมันก็คือการเป่าคดีสสหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ เรื่องใหญ่ แต่ปรากฏว่ามันถูกกลบ ก็คือทฤษฎีเบี่ยงเบนสำเร็จ ไม่แต่มันกดไม่อยู่นะกกตต้องออกมาแถลงแล้วนะ สุดท้ายก็ต้องออกมา ในสุดกกตคือเรื่องนี้มันพอตกคือขอโทษนะไอ้กราฟิกที่เมื่อกี้คุณพาริศเขาโชว์เนี่ยผมว่าใครเห็นเนี่ยมันก็ติดตา แล้ววันนั้นเนี่ยพาริศหรือคุณยิ่งชีพเขาไม่ได้โชว์แค่จังหวัดนี้จังหวัดเดียวเขาโชว์ลำพูนก็มีนครพนมก็มีแล้วแพทเทิร์นมันเหมือนกันหมดนะคุณทีคือมันจะมีคนของพรรคการเมืองนะครับมันจะมีคนที่สมัครสวเนี่ยโอนเงินไปให้คนที่ถูกจ้างมาสมัครสว นครพนมนี่ประเจิดขนาดไหนทราบไหมครับคนเดียวโอนเงินให้คน 8 คนขึ้นเครื่องบินมาเลือกสวในวันเดียวกัน คุณผู้ชมสแกนเคอร์โค้ดหน้าจอตอนนี้แล้วครับเทโรดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงนะครับ เดี๋ยวไปฟังคุณเทพไทยต่อจนถึงอาจารย์ศิโรจน์ต่อในออนไลน์คุณผู้ชมครับ นอกเหนือจากเรื่องของโกงสวเดี๋ยวให้คุณเทพไทยอธิบายเต็มที่เลยนะครับ แต่เรื่องของการโกงสอบนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเรื่องน่าเศร้าเลยนะคุณผู้ชมครับไม่ใช่เรื่องของตัวเลขและเงินใต้โต๊ะอย่างเดียวแล้วนะไอ้การโกงสอบนะแต่มันคือการขโมยอนาคตของคนอื่นมี2เคสน่าสงสารมากๆเดี๋ยวเล่าในออนไลน์นะครับไปติดตามให้แน่นะครับขอบคุณทางทีวีก่อน ขอบคุณครับ เจอกันในออนไลน์สมพิเทียนครับสวัสดีครับ ครับ กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์ตอนนี้นะครับอยู่อาจารย์ศิโรจน์นะฮะคุณเทพไทยนะฮะพูดคุยกันต่อเลยนะครับคุณเทพไทยเอาเรื่องของเส้นเงินที่คุณพริตออกมาเปิดอย่างเงี้ยนี่คือหลักฐานที่มันชัดขึ้นอีกระดับหนึ่งใช่ไหมฮะมันเพียงพอแล้วนี่ มันจะขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว ใช่ มันก็เป็นซีรีส์ไง ผมว่าตอนนู้นแหละกว่าจะถึงกกตยื่นตัดสินใจว่าจะฟ้องศาลหรือไม่ก็ต้องเป็นภาค 10นู่นแหละภาค 9นี่ภาค 4แล้วเนี่ยคราวนี้เนี่ยผมว่าก็ต้องขยับไงเพราะว่ามันมีกระบวนการเบี่ยงเบนประเด็น เพื่อไม่ให้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ในกระแส และที่คนที่สนใจทั้งที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของประเทศนะ แต่อาจารย์ศิโรจน์บอกว่าต่อให้คุณเบี่ยงเบนประเด็นยังไงมันก็ปิดไม่อยู่หรอกเพราะสวมันใหญ่มาก ก็ใช่แต่ว่าคุณก็อย่าลืมว่าก่อนที่จะมาบูมเนี่ย มันโดนมากี่เดือนแล้วฟีดมากี่เดือนแล้วมันเพิ่งมาตอนไอรอนี่แหละใช่ไหมไอรอมาพลีชีพนี่แหละยิ่งชีพมาพลีชีพนี่แหละนั่นแหละมันมาจุดติดไง และตอนนี้พอไอรอเสร็จไอติมมันก็มารวมผสมโรงด้วยใช่ไหมคราวนี้เนี่ยพอหลังจากนี้เนี่ยผมก็เกรงว่าถ้ามันมีเรื่องใหญ่เราไม่รู้ไงว่าเกมมันจะมาเป็นเรื่องอะไรขึ้นมาเอาสมมุติเอาเนี่ยกำลังเข้าได้เข้าเข็มอยู่เรื่องนี้นะเอาแล้วมันมีเรื่องทหารไอฮุนเซนคิดบ้าขึ้นมาอีกถล่มขึ้นมาอีกผมว่าความสนใจไปเรื่องของอธิปไตยของชาติอีกไปนู่นอีกนะคุณแล้วมันปลุกกระแสเหมือนกับตอนเลือกตั้งไงชาตินิยมกันอีกอันนี้ผมกลัวไงคราวนี้ผมก็พยายามที่จะขยายผลเรื่องนี้แล้วก็เชิญชวนประชาชนว่าต้องเกาะติดอย่าเป็นคนสมาธิสั้นเรื่องข่าวใหม่มาก็ตามก็เสพกันไปคนจะเอาคืนที่ดินวัดอะไรก็ตามไปผมไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณอย่าวางเฉยคุณต้องเกาะติดตามแล้วก็คุณก็เหมือนกันแหละมันต้องเกาะติดคุณนั่นแหละพวกไอ้รายการไอ้ทีวีถ้าไม่เกาะติดผมจะพูดแล้วประเด็นนี้นี่ผมวันนี้คุณรอติดวันหลังพอมีเรื่องอื่นมานี่ผมพูดดักหน้าคุณดักคอคุณไว้ก่อนผมพูดดักคอคุณไว้ก่อนแล้วพูดถึงไอ้รายการอื่นๆด้วยช่องอื่นนะดูเนี่ยเพราะอะไรเพราะเรื่องนี้เนี่ย
แน่นอนที่สุดแหละมันเป็นเรื่องอนาคตของประเทศชาติ ถูกต้อง เรตติ้งมันอาจจะไม่ฉูดฉาดเหมือนกับสถานการณ์รายวันคราวนี้ถ้าบางช่องฮาร์ดทอล์กเนี่ยเขาก็ไปเอาเรตติ้งพอเรตติ้งเขาก็ว่าไปตามกระแส เพราะว่าการกระแสไอ้เรื่องนี้มันจะตกพอมันตกกระบวนเนี่ยมันก็เงียบไปไง เพราะผมก็เชิญชวนให้ทุกฝ่ายต้องช่วยกัน เพราะเรื่องการโหวตสวมันเป็นเรื่องของประเทศชาติ เป็นเรื่องการกินรวบประเทศการเมืองของประเทศไทยทั้งกระดานไง สื่อเรามีหน้าที่ในการนำเสนอถูกต้องไหมครับ ก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนั่นคือเรารู้หน้าที่ของเราในการทำงานสื่อใช่ไหมอาจารย์ซิโรจน์ก็เป็นสื่อเหมือนกันนะครับแต่ก็อาจจะมีประชาชนคนทั่วไปที่เขาอาจจะมีข้อมูล อาจจะดูแล้วบอกเฮ้ยเรื่องนี้สมมตินะไอ้พวกสวมันมีจริงว่ะนึกออกป่ะเรารู้แต่ไม่กล้าเอาข้อมูลมาให้เพราะอะไรกลัวโดนฟ้องเพราะขนาดคุณยิ่งชีพเนี่ยที่คุณเทพไทยบอกคุณยิ่งชีพนี่คือพลีชีพก็มาโดนฟ้องอยู่ตอนนี้ใช่ไหมฮะโดนแจ้งความโดนฟ้องอ่ะคนก็กลัวเหมือนกันนะไม่แต่อย่างนี้ตินคือเท่าที่ผมทราบมาข้อมูลตอนนี้มันหลั่งไหลมาให้ทั้งคุณยิ่งชีพและคุณผลิตไม่หยุดนะคือขบวนการที่มันเกี่ยวข้องกับการโกงสวเนี่ยมันใหญ่มันมีคนเยอะมากอย่างเคสสุราษฎร์ผู้ช่วยของพรรคภูมิใจไทยคนหนึ่งโอนเงินให้คน10 คนนะครับนครพนมเนี่ยคนสมัครสวคนหนึ่งโอนเงินให้คน8 คนซื้อตั๋วเครื่องบินในวันเดียวกัน แล้วทุกคนได้รับเท่ากัน 4,120 บาทเนี่ยเอาตีง่ายๆสมมติเขตอำเภอหนึ่งเนี่ยคนเกี่ยวข้องทั้ง10 คนเคสเนี้ยนะครับจะมีคนเกี่ยวข้องทางประเทศประมาณ 8,000 ถึง 9,000 คนและ 8,000 ถึง 9,000 คนเนี่ยผมว่าวันนี้ใจมันระอุมันเห็นแล้วว่าโอ้โหขบวนการที่โกงเนี่ยมันหน้าด้านมันประเจิดเจ้อแล้วมันเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมีคนที่ถูกจ้างให้มาลง เสร็จแล้วได้ไปต่อถูกแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยสวแล้วก็ไปทำงานเป็นผู้รับใช้สสเป็นผู้รับใช้รัฐมนตรีมันก็จะมีคนหนึ่งเห็นว่าอ้าวกูถูกจ้างมาแต่ตอนจบเนี่ยกูไปเลือกให้พวกมึงนะครับเสร็จแล้วพวกกูคนหนึ่งถูกพวกมึงแต่งตั้งไปเป็นผู้ช่วยสวเดินเฉิดฉายในสภาเงินเดือน 15,000 18,000 20,000ไม่ได้ทำอะไรเพื่อประชาชนเลยแต่กินเงินเดือนประชาชนเสร็จแล้วไปเป็นขี้ข้าสสคนมันก็ต้องโกรธว่าเอ้ามึงทำอย่างนี้กับกูได้ยังไงอ่ะเพราะตอนนี้ไอ้ข้อมูลของคนที่เขาเคยตกเป็นเหยื่อของขบวนการพวกนี้มันทะลักเข้ามาเยอะไปหมดแล้วไงข้อมูลเรื่องการโอนเงินเรื่องเส้นเงินเนี่ยนะครับมันมาได้แค่2 ทาง1 คนโอนกับ2 คนรับไอ้คนโอนมันจะให้ไหมครับมันไม่ให้อยู่แล้วมันคนที่ให้นี่คือคนรับทั้งนั้นน่ะข้อมูลจากคนที่ก็ทั้งนั้นนะครับโอเคอาจารย์ศิโรจน์คิดว่าหลักฐานมันเพียงพอที่กกตจะดูแล้วบอกให้อย่างเงี้ยต้องส่งไปศาลฎีกาคือถ้ากกตไม่ส่งเนี่ยประชาชนจะส่งกกตไปชาติหน้าคือตามกฎหมายพรบวุฒิสมาชิกเนี่ยนะครับการสรรหาเนี่ยแค่มีเรื่องที่ต้องสงสัยก็ต้องส่งแล้ววันนี้คุณมีแล้วสุราษฎร์เนี่ยโอนเงินให้คน10 คนแล้ว10 คนมาสมัครสวหมดเป็นไปได้ยังไงแล้วก็พนมโอนเงินให้คน8 คนขึ้นบินเที่ยวดูกันมาเลือกสวหมดแล้วคนเป็นสวเป็นผู้ช่วยสวหมดเป็นไปได้ยังไงโพยซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ10 คน20 คน30 คนเลือกคะแนนแบบเดียวกันเลือกสวคนเดียวกันแล้วเขียนเลขเรียงเหมือนกัน18 72 69 13 18 72 69 73เขียนเหมือนกันหมด30 ใบอย่างเงี้ยมันมีความเป็นไปได้ไงฮะตามที่สวพิสิทธิ์พูดไงครับมันเป็นไปได้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้คือมันคุณเทพไทยมองไงประเด็นนี้ว่าสวมันจะไปจบไหนคือผมว่าพยานหลักฐานเนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้นอยู่แล้วคือเมื่อก่อนใหม่เนี่ยไม่มันพอตั้งนานแล้วถ้าผมเป็นกกตนี่ไม่ต้องสืบถึงขนาดนี้เดือนเดียวเนี่ยจบแล้วแค่มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าเนี่ยมันจบอยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยคลิปอย่างเงี้ยประธานโดนหาว่าแจกโพยจงขึ้นกันอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เหตุอันควรเชื่อได้ว่าโคตรควรเชื่อได้ว่าไม่ได้เหตุธรรมดานะโคตรเชื่อได้ว่าทุจริตปัญหาก็คือว่ากกตกล้าไหมหลักฐานมันเพียงพอทุกอย่างมันเพียงพอโคตรจะเพียงพอแต่ว่ามันปัญหาก็คือว่ากกตชุดนี้เนี่ยมันได้มาด้วยสวสีน้ำเงินไงมันได้มาด้วยเสียงข้างมากไงคราวนี้คุณฟังที่นายชวนไปบรรยายที่ประปกเก้าไหมที่นายชวนผมพูดเนี่ยเขาอาจจะไม่เชื่อผมยกนายชวนเราบอกว่ารู้ว่าสวโทษกกตชุดนี้ได้มาเพราะบุญคุณของสวสีน้ำเงินแต่ว่าคุณอย่าตอบแทนบุญคุณโดยการปกป้องตัดจบไม่ฟ้องการตอบแทนบุญคุณของคุณเนี่ยค่อยไปตอบแทนบุญคุณตอนไปงานศพแกบอกเวลาไปงานศพก็ค่อยไปตอบแทนบุญคุณไปขอเอาสิมันก็ได้จบไงแต่นี่ปัญหาก็คือว่ากกตถ้าไม่ส่งก็เท่ากับกกตสังเวยชีวิตของตัวเองอิสรภาพของตัวเองไงเพื่อที่จะเสี่ยงที่จะไปติดคุกไงผมเชื่อว่ามีคนฟ้องแน่คนฟ้องผมเชื่อ
คนขอดูเอกสาร คนขอดูนะข้อมูล เพราะอะไรเพราะทั้งไอติมทั้งไอรอเนี่ยมันเปิดมาแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วนี่แถมมาอีกคนแล้วกันพี่วีผมมีคนก็ได้อะผมก็ต้องให้เครดิตแกทวีสอดส่องอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนี่ถ้าหากว่ารัฐมนตรียุติธรรมชื่อทวีสอดส่องผมว่าไปไกลกว่านี้แล้วคดีเนี้ยจบไม่รู้แต่ว่าผมว่าไปไกลกว่านี้เพราะเขาให้เครดิตเขาเพราะฉะนั้นผมว่าข้อมูลทั้งในมือพี่วีไอติมและไอรอพร้อมถ้าคุณเบี้ยวขึ้นมาเมื่อไรนะกกตนะคุณเตรียมตัวกันแล้วกัน โอเค นี่คือภาค 4 ใช่ไหมคุณเทพไทยอาจารย์ศิโรจน์มองว่าจะมีภาคต่อๆไปไหม มีทุกอาทิตย์นะครับ มีทุกอาทิตย์นะครับ โอเค ถ้าสิงหาเป่าคดีคุณก็จะเจอยิ่งชีพไอรอทวีสอดส่องและทุกคนเนี่ยแถลงข่าวทุกอาทิตย์ แล้วแถลงข่าวที่สภาไม่เปลืองไงมันไม่เหมือนต้องเช่าโรงแรมไงก็ใช้สภาแถลงข่าวใช้สภาทุกอาทิตย์เนี่ยจะมีข้อมูลใหม่ฮะก็ลองวัดใจกันดูว่าระหว่างกำแพงของคนที่มันไม่เห็นหัวประชาชนกับหน้าของคนที่เป็นบริหารประเทศใครมันจะหน้าด้านกว่ากันนะ เดี๋ยวก็ต้องรอ คือ ดู เขา ต่อ แฉ ไป กันขนาดนี้จะหน้าด้านกันขนาดไหนอ่ะ รอดูต่อไปฮะยังมีเวลาอยู่ในเดือนสิงหาคมนี้นะฮะอาจารย์ศิโรจน์ ครั นะ บ คุณเทพไทยแต่ผมขออนุญาตนะจากเรื่องสวขอไปอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันพอมันเป็นประเด็นอย่างที่เป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมานะพออันนี้ใหญ่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันมีอย่างใหม่มากลบมันก็เงียบไป แต่อันนี้เงียบไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะมันคือโครงสร้างรากฐานของประเทศเพราะคนที่จะเข้ามาทำงานเป็นข้าราชการก็จะต้องมาด้วยความถูกต้อง ถูก มันจริงๆมันก็คล้ายๆกับสวที่ตอนนี้ถูกกล่าวหาว่าเข้ามาแบบไม่ถูกต้อง เช่นเดียวกันกับโกงสอบท้องถิ่น อันนี้เข้ามาไม่ถูกต้องผู้ ใช่ เข้ามาด้วยการโกง ใช่ ถูกต้องไหมครับ เอามาอัปเดตเรื่องนี้กันหน่อยนะ หลังจากที่ห่างหายไปสักพักใหญ่ๆนะครับ แต่ต้องบอกว่าท่านนี้เอาจริงนะ คุณผู้ชมฟังนะอัปเดตกันหน่อยนะครับ เรื่องการโกงสอบท้องถิ่นนะฮะหลังจากที่เจอรายชื่อการแก้ไขคะแนนทั้งหมดเนี่ย 5,925 คน แก้รายชื่อ 5,925 คนนะครับ ตอนนี้พบว่ากลุ่มคนที่ถูกแก้คะแนนให้สอบผ่าน แล้วถูกเรียกบรรจุ และได้รับการแต่งตั้งเข้าทำงานเป็นข้าราชการท้องถิ่นไปเรียบร้อยแล้ว มีทั้งหมด 3,966 คน โดยรายชื่อเหล่านี้กำลังถูกส่งต่อไปให้หน่วยงานที่สังกัดเพื่อตัดสิทธิ์จากการเป็นข้าราชการนะครับ ล่าสุดนะฮะเรื่องใหญ่มันอยู่ตรงนี้ครับ เรื่องใหญ่ก็คือว่าคุณประกรณ์เนี่ยซึ่งเป็นตัวจริงเอาจริงเนี่ยนะล่าสุดคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายที่มีคุณประกรณ์นินประพันธ์เป็นประธาน ได้สรุปรายงานฉบับสมบูรณ์ ส่งถึงมือนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ และได้ข้อสรุปสั้นๆนะฮะที่ทำให้วงการข้าราชการสั่นสะเทือนก็คือ พบการทุจริตในทุกขั้นตอน ยกตัวอย่างการทุจริตบางขั้นตอนจากคุณประกรณ์ให้ฟังนะครับ มันยาวหน่อยนะ แต่ต้องพูดเพราะคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพ อาจารย์ศิโรจน์ได้เห็นภาพคุณเทพได้เห็นภาพ 1. จำนวนข้าราชการที่บรรจุจริงเกินกว่าที่กำหนดเอาไว้ ตัวอย่างแรกก็คือการกำหนดอัตราว่างครับโดยคณะกรรมการกลางเขาอนุมัติว่า เปิดรับและบรรจุคนเข้ารับราชการได้ 8,548 อัตราเท่านั้น แต่ปรากฏว่ามีการบรรจุจริงเท่าไหร่รู้ไหมฮะ 15,520 อัตรา เฮ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ บรรจุเกินความจำเป็นโดยไม่มีที่มาที่ไป เพราะต้องการเอาพวกพ้องลูกหลานนักการเมืองมาเฟียการเมืองเข้ามากินภาษีประชาชน อุ้ย ไม่เอาโควต้าคือถ้าหาก มัน ว่า แต่อัตรามันมีแค่นี้ ใช่ 8,000 กว่าทำบรรจุได้15,000เลยเหรอ ไม่คืออัตรา 3,000 กว่าเนี่ยนะถ้าคุณบรรจุแค่นี้เนี่ยนะแค่เครือข่ายนักการเมือง ลูกหลานข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มันครบแล้วไงไอ้ที่พาไปเซ็งลี่มันไม่มีไง มันไม่พอที่จะไปเซ็งลี่คุณมันก็ขยายตำแหน่งให้เป็นหมื่นกว่า แล้วเพื่อเอาไปเซ็งลี่แล้วคุณเห็นไหมไอ้กฤษพูดไก่ส้มว่ามันได้โควต้ามา 1,500 คุณเห็นมันคนเดียวนะได้มาผมได้โควต้ามา 1,500 แบบนี้มันก็คือเบียดบังงบประมาณแผ่นดินสิฮะ มันคือกระบวนการขายชาติครับ มันคือกระบวนการปล้นประเทศครับ มันคือคุณขายตำแหน่งราชการนี้ก็ชั่วอยู่แล้วนะ แล้วคุณขายตำแหน่งเกินกว่าความจำเป็นที่ประเทศต้องมีด้วยอ่ะ คือมันดับเบิลชั่ว โอ้โห ดับเบิล มันไม่ใช่ชั่วแบบมาตรฐาน มันชั่วแบบอภิมหาโคตรชั่วไง ชั่วยกกำลังสอง ใช่ดีขายตำแหน่งก็ชั่ว แต่นี่ขายมากกว่าตำแหน่งที่ประเทศต้องการน่ะ ไม่คุณเห็นไหมที่เขาบอกว่า อ่า รัฐบาลต้องกู้เงินมาจ่ายเงินเดือนให้ข้าราชการ นี่แหละคุณดูดิข้าราชการมันปูดมันโตขึ้นพองขึ้นแล้วตำแหน่งมันเยอะขึ้นเนี่ย เยอะด้วยไม่มีความจำเป็นด้วยนะ ไม่มีความจำเป็นเลย ใช่ ในยุคยังไงในยุครัฐบาลสีน้ำเงินเนี่ยนะมีเงินต้องใช้เงินเดินโดยเขาเรียกว่า โดยไม่จำเป็นเนี่ยอันเนี้ยในเพิ่มขึ้นมาโดยคนจำเป็น
เพื่อเอาโควต้าไปเซ็งลี่กัน แล้วก็เอาภาษีไปจ่าย แล้วคุณไปดูเนี่ยในความคิดของเขานะตอนนี้เนี่ยในเทศบาลเมืองในเทศบาลนครนะอย่างในกทมเนี่ยเขาไม่ได้มีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะนี่กำลังจะรื้อระบบกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาอีกนะพอระบบกำนันผู้ใหญ่บ้านกูว่ากินเดือนไหมล่ะมันก็ต้องกินเดือนแล้วไม่ใช่กำนันผู้ใหญ่บ้านคนผู้ช่วยอีก3 ใช่ไหมสารวัตรกำนันแพทย์แพทย์ประจำตำบลเอาสิ้นเปลืองไปเท่าไหร่ ในขณะคู่แข่งเราเนี่ยคือประเทศ เวียดนามเขายุบนะจาก 30เนี่ยเขาตัดกระทรวงเขายุบกระทรวงจะ8เหลือ22กระทรวงของเราเนี่ยยังจะเพิ่มกระทรวงท้องถิ่นขึ้นมาอีกนะไม่ยุบแล้วแต่จะเพิ่มกระทรวงขึ้นมาอีกแล้วคุณดูแล้วมันจะสู้กับเวียดนามได้ไงแล้วพอคุณเปิดกระทรวงเพิ่มคุณก็ต้องมีอธิบดีเพิ่มคุณก็ต้องมีรองอธิบดีเพิ่มคุณก็ต้องมีปลัดเพิ่มคุณก็ต้องมีออฟฟิศเพิ่มคุณก็ต้องมีงบประมาณเพิ่มแล้วคุณก็มีช่องทางแดกเพิ่มไง1กระทรวงคือ1แดกนั่นหนึ่งกรมคือ1ช่องทางแดกคือสำหรับนักการพวกนี้คือกระทรวงคือช่องทางแดกกรมคือช่องทางแดกนั่นแล้วมันถึงต้องการเปิดกระทรวงเปิดอะไรเพิ่มแล้วไอ้วันนี้นะครับคุณประกรณ์เนี่ยแกบอกแล้วนะว่าแกจะลดจำนวนข้าราชการลงงบ30%ตอนนี้ประเทศเราเนี่ยงบประมาณเนี่ยนะครับ3.8 ล้านเนี่ยเป็นงบค่าราชการเป็นงบเงินเดือนเป็นงบบำนาญเนี่ยปีละ 70%ไม่เหลือพัฒนาประเทศแล้วทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำประชาชนเนี่ยนะครับ 70% เป็นเงินเดือนราชการหมดประเทศไม่เหลืออะไรแล้วประกรณ์บอกว่าอีก8ปีจะลด 30% นะครับผมไม่ว่าเรื่องเป้าหมายนี่ผมเชียร์มากเลยนะแต่ผมว่าทำไม่ได้และจะไม่ทำจริงนะครับถ้าคุณจะลดจาก 70% ตอนนี้อีก8ปีเหลือ30แปลว่าคุณต้องลดนะครับ 40% ใน8ปีแปลว่าเฉลี่ยแต่ละปีคุณต้องลดข้าราชการลงปีละ 5% ลดกระทรวงลงปีละ 5% ลดกรมลงปีละ 5% กล้าไหมครับเอาง่ายๆลดจำนวนในพล 5% คุณกล้าหรือเปล่าเจริญพรญาติโยมลองดูผมจะย่อยผลสอบให้อนุทินฟังหน่อยผลสอบของประกรณ์นี่แหละที่ทำไปแล้วเนี่ยนะที่ส่งไปอนุทินเนี่ยนะคือเอางี้ว่าคือผมเนี่ยอยากจะให้คุณประกรณ์สรุปเรื่องนี้แล้วแถลงต่อประชาชนเหมือนกับชุดของอาจารย์วิชามหาคุณที่สอบบอสกระทิงแดงนะแถลงเลยสอบว่าใครเกี่ยวข้องมันเปิดต่อสาธารณชนเลยแล้วก็ส่งให้กับลุงตู่จัดการเรื่องนี้ก็เหมือนกันเพราะอะไรเพราะคุณประกรณ์บอกว่าเรื่องนี้โกงทั้งขบวนการทุกขั้นตอนอธิบายมาหมดทุกขั้นตอนนี้ถ้าหากว่าโกงทุกขั้นตอนอย่างนี้มันต้องล้มเลิกการสอบทั้งหมดเพราะมันโกงกันไม่ใช่ว่าโกงเฉพาะแก้ข้อสอบนะคุณมันโกงแต่ต้นน้ำจนปลายน้ำ2คุณประกรณ์บอกว่าเรื่องนี้คนโกงมากกว่า100คนคุณอนุทินบอกว่าแค่อธิบดีจบแล้วคุณอนุทินบอกแค่20กว่าคน100กว่าคนคือใคร3คุณประกรณ์บอกว่าต้องสอบใน4มิติคือ1ต้องสอบดำเนินคดีอาญาคดีแพ่งสอบวินัยสอบจริยธรรมถ้า4มิตินี้เนี่ยแสดงว่าอะไรถ้าสอบวินัยหมายถึงสอบข้าราชการเพราะต้องสอบวินัยสอบจริยธรรมหมายถึงนักการเมืองเพราะฉะนั้นความหมายก็คือในกระบวนการโกงมีนักการเมืองด้วยดินั่นไงใช่ไหมแล้วคุณประกรณ์ก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะหมายความว่าเป็นเรื่องยาวหนังยาวแต่ว่าต้องเอาไว้จบแล้วก็กรรมใดใครก่อต้องรับกรรมนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอนุทินต้องเอาผลการสอบถ้าคุณเชื่อว่าที่คุณตั้งเนี่ยไม่ใช่เขียนด้วยมือลบด้วยเท้านะเมื่อคุณตั้งคุณประกรณ์ขึ้นมาคุณประกรณ์สรุปอย่างนี้คุณต้องเอาผลการสอบไปจัดการอย่างนี้ผมถามทั้ง2ท่านนะครับคุณประกรณ์นินประพันธ์คือทีมงานของผมนะคุณโบก็ได้ดูข้อมูลแล้วบอกเฮ้ยอันนี้คือเอาจริงนะความหมายคือตามที่รายงานมาเนี่ยเอาจริงนะมันอยู่ที่ท่านนายกว่าท่านจะลงมือจริงหรือเปล่าใช่เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยสิ่งที่รายงานขึ้นมาและถ้าทำจริงทุกกระเบียดนิ้วเนี่ยนั่นหมายความว่านี่คือการล้างบางเรื่องนี้จริงๆนะอันเนี้ยมันจะเป็นตัวบวกให้กับท่านนายกกับรัฐบาลใช่หรือไม่ถ้าทำได้นะครับคุณผู้ชมถูกไหมฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปต่อไม่งั้นมันจะไม่จบอีกสัก 2-3 ข้อเดี๋ยวก่อนที่จะไปวิเคราะห์กันต่อนะครับเมื่อกี้นี้ข้อแรกใช่ไหมฮะว่าการจำนวนข้าราชการบรรจุเกินที่กำหนดเอาไว้ประเด็นที่2ครับเอกชนคุมงานเบ็ดเสร็จฮะมาดู TOR ครับนะครับกสทก็ได้ยกหน้าที่การจัดสอบให้เอกชนรับผิดชอบแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดตั้งแต่ออกข้อสอบนะครับคุมสอบจนถึงตรวจคะแนนและที่หนักกว่านั้นครับคือมหาวิทยาลัยผู้รับจ้างกลับไปจ้างช่วงมหาวิทยาลัยเนี่ยที่เขาเป็นผู้รับจ้างเนี่ยที่ได้คอนแทรคมาเนี่ยไปจ้างช่วงก็คือไปซับมาครับซับเอกชนอีกรายให้เข้ามาทำแทนแถมยังมีการสั่งการ
ให้ทำสำเนาผลสอบเก็บเพิ่มไว้อีก1 ชุดอย่างปริศนา ซึ่งจุดนี้แหละเป็นช่องให้คนนอกและเจ้าหน้าที่ร่วมมือกันเข้ามาแก้ไขคะแนนได้ ประเด็นที่ 3 ครับซื้อขายลำดับนะฮะสิ่งที่สร้างความท้อแท้และสิ้นหวังที่สุดคือการตรวจพบ Digital Footprint ในฐานข้อมูลตรวจกระดาษคำตอบที่ยืนยันชัดเจนว่ามีการประสานงานกับคนนอกให้เข้ามาแก้ผลคะแนนย้อนหลังหลายครั้งหลายขยักทั้งการเปลี่ยนผลสอบจากสอบตกให้กลายเป็นสอบผ่านรวมถึงอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมซื้อขายลำดับครับด้วยการอัปเกรดคะแนนให้กับคนสอบผ่านอยู่แล้วมีลำดับที่ดีขึ้นเพื่อที่จะได้สิทธิ์เลือกสถานที่ที่ลงทำงานก่อนใครนั่นหมายความว่าถ้าคุณเลือกก่อนที่นั้นก็ต้องดีกว่าใช่หรือไม่นั่นหมายความว่าคุณไปเบียดบังคนอื่นนะใช่2 ข้อนี้ครับเอกชนกับซื้อขายลำดับคิดยังไงอาจารย์ศิโรจน์คือเรื่องนี้จบแค่อธิบดี2 คนไม่ได้หรอกครับคือผลการสืบสวนสอบสวนของคุณประกรณ์เนี่ยมันชี้ชัด3 อย่างอย่างที่ 1เรื่องนี้เนี่ยจบแค่อธิบดีไม่ได้แล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่อง TOR นะครับมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการแก้คะแนนสอบหลายต่อหลายรอบคีย์เวิร์ดที่คุณประกรณ์พูดเนี่ยนะสำคัญคือเรารู้ว่ามีการแก้คะแนนแต่คุณประกรณ์เป็นคนแรกที่พูดว่ามันแก้หลายรอบแปลว่าไอ้คนที่สั่งแก้หลายรอบมันต้องใหญ่จนมันสั่งแก้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำมันไม่ได้แก้ครั้งเดียวจบมันสั่งแก้ซ้ำๆใช่ไหมครับนั่นคือข้อ2ที่สำคัญแล้วข้อ3ที่สำคัญนะครับก็คือการเอาคนนอกมาดูการแก้คะแนน3เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับข้าราชการเอาคนนอกมาดูการแก้คะแนนมาดูการโกงได้ยังไงข้าราชการสั่งแล้วสั่งให้มีการแก้คะแนนได้ยังไงข้าราชการมีการจัดการเปลี่ยน TOR เรื่องของคนที่จะคุมการสอบได้ยังไงเพราะคุณประกรณ์เนี่ยนะครับเขากำลังบอกคุณอนุทินว่าเรื่องนี้ถ้าจบแค่2 อธิบดีเนี่ยงานเข้าต้องมากกว่า2 อธิบดีแล้วถ้าเป็นแบบนี้คือคนทั้งหมดในที่อาจารย์ที่คุณประกรณ์ไม่กล้าพูดนะตัวละครทั้งหมดเนี่ยแกพูดรวมๆ100 กว่าคนเนี่ยนะผมเชื่อโดยสุจริตใจเลยว่าเกี่ยวข้องกับนักการเมืองทั้งสิ้นนี่กระบวนการที่แกพูดให้คุณฟังนะตั้งแต่เรื่องการแก้ TOR อะไรเนี่ยคุณก็ไปดูที่คนเขียน TOR แกมันก็สารภาพเองนะแล้วก็คือหน้าห้องรัฐมนตรีนะไอ้คนเขียน TOR เนี่ยที่เป็นรองผู้ว่าอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นหน้าห้องรัฐมนตรีอยู่กับรัฐมนตรีไม่รู้กี่คนแล้วก็มาเปิดเผยว่าโอ้โหเนี่ยผมเขียนดีที่สุดอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาและนี่1 ตัวอย่างว่าคนที่รอบข้างรัฐมนตรีและรัฐมนตรีไม่รู้ได้ไงไม่รวมไปถึงกระบวนการแก้กระบวนการขายมีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องทุกขั้นตอนแล้วผลสอบมีนักการเมืองสักคนไหมนี่ที่สอบปัจจุบันมีไหมไม่มีเลยสักคนเดียวนะคุณแล้วมันเป็นไปได้ยังไงโครงการโกงกันใหญ่กันขนาดนี้คนร่วมกระบวนการโกงเป็นหมื่นเงินวงเงิน 5,000 ล้าน 5,000 ล้านเนี่ยคุณนี่คือแค่ครั้งเดียวนะใช่ 5,000 ล้านนี่นะ1 ล้าน 1 กิโลเนี่ยนะ 5,000 ล้านเนี่ยบรรทุกปิกอัพ5 คันนะคุณนึกภาพดูกันเลยก่อนมันเยอะขนาดไหนแล้วแค่อธิบดีคนหนึ่งรองอธิบดีผอ3 คนไอ้คนแก้ข้อสอบแค่นั้นเลยคุณแล้วอย่าลืมว่าคนหนึ่งที่ถูกจับขังเนี่ยคือหน้าห้องรัฐมนตรีซึ่งรัฐมนตรีบอกว่าผมไม่รู้จักหน้าห้องผมแต่เขาเป็นหน้าห้องผมแค่นี้ก็พิรุธแล้วครับคือโกงสอบท้องถิ่นกับโกงสอบสวเนี่ยมันพิรุธระดับเดียวกันเลยอะเนื่องจากแต่ว่าโกงสอบสวเนี่ยรัฐบาลไม่ทำอะไรไม่ขยับเลยแต่โกงสอบท้องถิ่นเนี่ยเรายังเห็นรัฐบาลขยับนั้นผมหวังว่าสิ่งที่คุณประกรณ์พูดเนี่ยคุณอนุทินต้องรับลูกแล้วนะเพราะว่าเรื่องโกงสอบท้องถิ่นเนี่ยคนที่เป็นพวกอนุรักษ์นิยมเขาก็โกรธนะวันก่อนหมอตุลนะครับก็ไปยื่นหนังสือเต็มๆว่าเฮ้ยมันโกงสอบกันขนาดนี้มันจะผิดแค่2 คนมันเป็นไปไม่ได้อะคือตัวเลขหลักฐานการโกงเนี่ยวินยูชนเห็นนะครับคนเคยเชียร์รัฐบาลเห็นนะครับฝ่ายอนุรักษ์นิยมเห็นฝ่ายสีน้ำเงินแท้เห็นว่ามีการโกงขนาดได้ผิดแค่2 คนเนี่ยนะครับกองเชียร์รัฐบาลเขาจะไม่หนุนรัฐบาลกันแล้วนะครับหมอตุลเนี่ยเขาไม่เอาแดงไม่เอาส้มนะครับวันนี้ยังบอกเลยว่าผมก็ทนรัฐบาลชุดนี้ไม่ไหวแล้วเหมือนกันถ้ามันมีการโกงสอบท้องถิ่นกันขนาดนี้เราพูดถึงหลักการก่อนนะฮะหลักการการธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะฮะเราเอาหลักการเป็นตัวตั้งนะฮะคุณผู้ชมมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่ารายการนี้มีแต่ด่ารัฐบาลนะครับขอบคุณมากๆครับที่ชมมาอย่างนี้บอกเขาเลยเราปิดชื่อถือพฤติกรรมไม่ก้าวข้างฝ่ายใดก็ถึงบอกว่าวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคุณคิดว่ามันถูกต้องไหมเอางี้ดีกว่าเราพูดถึงเรื่องของการโกงสอบก่อนนี่ก่อนดีกว่าไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะใครเป็นพรรคการเมืองทำอย่างเงี้ยชั่วหมดนะครับถ้าวันไหนเพื่อไทยเป็นพรรคประชาชนเป็นพรรคประชาธิปัตย์เป็นก็ชั่วอย่างนี้ครับคนทำชั่วจะพรรคไหนทำมันก็ชั่วถูกครับเพียงแต่วันนี้การโกงสอบท้องถิ่นมันอยู่ในรัฐบาลชุดนี้ก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ถ้าประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลก็วิจารณ์แบบนี้พี่ผมเป็นรัฐมนตรีผมยังวิจารณ์มาแล้วแต่ถ้ารัฐบาลชุดนี้ถ้าประกรณ์ทำแบบนี้ผลออกมาแบบนี้แล้วถ้าเอาจริงเอาจังในการฟันทุกคนนะแล้วไม่ต้องเกรงใจ
ใครเป็นฮีโร่เลย อันเนี้ยฮีโร่เลยนะ ก็เอาผลสอบถ้าพิสูจน์ความจริงใจก็เอาผลสอบของคุณประกรณ์เนี่ย ไปปฏิบัติให้มันครบ ฮะ มันจบไง รับรองแล้วถ้าเขาฟันจริงนะ ถ้าเขาเอาจริงนะอาจารย์ศิโรจน์7 วัน 7 คืนชมรัฐบาล แล้วเมื่อกี้ผมก็ชุมคุณประกรณ์ว่ามาถูกทางเรื่องจะ ถูก ลด ครับ จำนวนข้าราชการนะ ถูกครับ ตัวเลขงบประมาณของประเทศ 70%เป็นเงินเดือนราชการกับบำนาญเนี่ยมันผิดทิศแล้ว แปลว่าเงินของประเทศที่ประชาชนทำเนี่ยนะครับ 70%เนี่ยเป็นเงินเดือนให้เจ้าหน้าที่รัฐมันไม่ได้เพราะฉะนั้นวันเนี้ยรัฐบาลอนุทินทำถูกเรื่องหนึ่งแล้ว คือ เห็นว่าประเทศไม่มีตังค์ ครับ นะครับเราต้องลดจำนวนข้าราชการลดงบประมาณ อันนี้ถูกแล้วเป็นความกล้าหาญแล้วต้องทำให้ได้เท่าที่รู้นะ วันนี้ประกรณ์กล้าบอกแล้วว่าเป้าเนี่ย8 ปีจะลดให้ได้ 30% ครับ แปลว่า 8 ปีต้องลด 40%แปลว่าวันนี้ต้องมีลำดับขั้นแล้วว่าแต่ละปีจะลด 5% ยังไง ครับ ไม่อย่างนั้นนี่ก็คือการแถลงโกหก โอเค ผมเชียร์ให้ทำเรื่องนี้ ครับ มันจะลดได้ไงคุณทิน นี่ขนาดว่าควรบรรจุ 3,000 บรรจุ10,000 กว่าแล้วเริ่มต้นจากการรัฐบาลชุดนี้นี่นะมีแต่เรื่องอะ แต่เขาบอกแล้วว่าไอ้ 5,000 เนี่ยจะโมฆะหมดแล้ว เนี่ย แล้วมันก็มีกลุ่มหนึ่งบอกว่าถ้าใครทำพวกนี้โมฆะเดี๋ยวจะโดนฟ้องทั้งหมด คือทั้งสองเรื่องนี้เอาพูดง่ายๆสรุปเลยนะ อ่า เรื่องโกงท้องถิ่นนะ อ่า เรื่องโกงสวเนี่ยนะ ฮะ DNA เดียวกัน แล้วใช้ขบวนการเดียวกัน ใช่ ถ้าหากว่าไม่มีเครือข่ายกว้างขวางทั่วประเทศเนี่ยทำสองเรื่องนี้ไม่ได้ ใช่ มันต้องมีเครือข่ายทั่วประเทศ ถามว่าระบอบไหนพรรคการเมืองไหนที่มีเครือข่ายทั้งประเทศ มันต้องคุมเอาคุณว่าสวเนี่ยคุณหาใครมาคนเป็นหมื่นนี่คนใครจะมาทำไม่ใช่เปิดรับสมัครแล้วเดินเข้ามาแล้วมาอยู่ในระบบ มันมีตัวจักรมันมีหัวขบวน คุมแต่ละภาคคุมแต่ละจังหวัด แล้วใครล่ะมันทำได้ แล้วทั้งหมดเนี่ยต้องการอย่างเดียวก็คือ ตัดทั้งสองเรื่องนะ ตัดจบไม่ให้ถึงนักการเมืองทั้งสองเรื่อง โอเค วัวสวก็ตัดจบเพื่อไม่ให้ถึงนักการเมืองที่อยู่วงการในการวัวสว เลือกไอ้ต้นไอ้ กองสอบ กองสอบเนี่ยก็ตัดจบไม่ให้ถึงนักการเมืองเหมือนกันเลย และไม่ดีเดียวกันได้ไง อ่ะคุณผู้ชมขออนุญาตไปต่อไม่งั้นเดี๋ยวจะไปจบอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่คุณประกรณ์บอกนะสรุปมาบอกว่าจับกลุ่มขบวนการทุจริตแล้ว แต่ยังคงเรียกบรรจุคนต่อไปเรื่อยๆนะครับเขาบอกไปพบนะฮะว่าทีแรกหน่วยงานอ้างเหตุผลนะฮะบอกว่าเกรงว่าจะถูกผู้เข้าสอบฟ้องร้องใช่ไหมอาจารย์ ใช่อ้างกัน จน อย่างเงี้ย จึงต้องเดินหน้าบรรจุไป แต่หลังจากนั้นกลับมีคำสั่งให้บรรจุคนเพิ่มอย่างต่อเนื่อง โดยไม่กลัวถูกฟ้องร้องอีกต่อไป ซึ่งคณะกรรมการชี้ว่าเป็นเรื่องผิดปกติอย่างยิ่ง และแสดงให้เห็นถึงปัญหาเรื่องระบบการสั่งการและการบังคับบัญชาในกระทรวงมหาดไทย เอาเป็นว่าผลสอบของคุณประกรณ์นินประพันธ์นะชี้ชัดเลยนะฮะว่าทุจริตทุกขั้นตอนนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าสิ่งที่ท่านทำรายงานมาท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินเนี่ยนะในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยเนี่ยท่านต้องไปดูละว่าผลรายงานผลสอบเงี้ยเฮ้ยแล้วต้องแก้ยังไง ผมรู้ว่าท่านรู้ว่าต้องแก้ยังไง แต่จะกล้าลงมือทำและแก้หรือไม่ คืออั นนี้ คือคนที่รับคนซึ่งโกงเนี่ยนะก็คือพวกอบจ ครับ อบตเทศบาลเทศมนตรี ครับ ก็คือคนที่เป็นลูกน้องนักการเมือง คนที่เป็นลูกน้องรัฐบาลทั้งนั้นน่ะมันคือแก๊งบ้านใหญ่ของทุกจังหวัดไงมันวันนี้ปัญหาประเทศคือมันก็เหมือนเรื่องตบบ้องหูตำรวจเนี่ยทั้งหมดพวกบ้านใหญ่เนี่ยมันปล้นประเทศมันทำลายประเทศนะมันมีอบจเป็นของตัวเองมันมีอบตเป็นของตัวเองมันมีเทศบาลเทศมนตรีเป็นของตัวเอง แล้วโกงแค่ไหนมันก็จะรับคนของมันเข้าไปทำงาน ประเทศมันถูกปรสิตของบ้านใหญ่ทำลายประเทศอยู่ตอนนี้นี่คือชนชั้นปรสิตแล้วนักการเมืองเนี่ยนะไม่กล้าแตะหรอกพรรคการเมืองเก่าๆเนี่ยนะทุกพรรคมีพวกบ้านใหญ่เป็นริ้วล้อเป็นเครือข่ายตัวเองทั้งนั้น คือเพื่อความสุจริตแล้วก็สร้างผลงานรัฐบาลเรื่องนี้นะ ผมว่าผมเนี่ยเห็นด้วยกับผลสอบของคุณประกรณ์นะครับ แต่ว่าคุณประกรณ์ไม่ใช่ไม่ได้ส่งให้คุณอนุทิน และเพราะว่าพอส่งแล้วผมไม่เชื่อไงว่าไอกระบวนการของคุณอนุทินจะสอบ หรือจะดำเนินการอย่างเปิดเผย ครับ มันต้องใช้แรงผลักดันจากประชาชนเพราะผมเรียกร้องให้ ครับ เปิดเผยผลสอบของคุณประกรณ์เพื่อให้เราก็ช่วยกันตรวจสอบ แล้วเราช่วยกันขับเคลื่อน เราช่วยกันกดดันย้ายมันเบี้ยวผลการสอบไงเนี่ยไปเบี้ยวไปมุกไม่ทำคือคุณก็รู้อยู่แล้วนี่สังคมไทยมันรูปหน้าปัจจมูกทั้งนั้นแหละพอไปเจอตัวการใหญ่ไปเจอลูกพี่ใหญ่ ไปเจอผู้บงการใหญ่ มือขวาออกมาเที่ยวอาละวาดโทรหาคนโน้นคนนี้เนี่ยนะแล้วมันก็ตัดจบอย่างเงี้ยมุกไม่ทำเฉยใช้ไปสอบคนอื่นอย่างเงี้ยไปเจอแต่ปลาซิวปลาสร้อยไงปลาชะโดปลาปิรัญญาไม่เอาอย่างเงี้ยมันจบไปคุณ เอางี้ผมถามทั้งสองท่านนิดนึงไหนๆก็จะพูดตรงนี้ผมเอาให้มันสุดแล้วกันนะครับอย่างนี้ครับ
ขบวนการมันเป็นขบวนการใหญ่นะฮะแล้วก็ไอ้5,000 ล้านมันแค่ครั้งนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้มันอาจจะมีไม่รู้กี่ปีอะผมว่ามูลค่ามันเป็นหมื่นล้านอาจจะแตะแสนล้านเท่าด้วยซ้ำนะอันนี้คือคาดการเอานะครับคุณผู้ชมนั่นหมายความว่าเงินมันหอมหวนมากเงินมันเยอะมากเงินมันใหญ่มาก มันใหญ่ซะจนข้าราชการหรือคนที่อยู่ในพวกขบวนการทั้งหมดไม่กลัวคืออะไรฮะไม่กลัวคำสั่งของท่านนายกจำได้ไหมฮะตอนท่านนายกออกมาแรกๆนะบอกเฮ้ยไอ้ผู้ที่สอบอะไม่บรรจุแล้วหลังจากนั้นท่านเปลี่ยนจำได้ไหมฮะอยู่ดีๆไม่เราเดินหน้าบรรจุไปก่อนเดี๋ยวโดนฟ้องท่านนายกก็ต้องกลับลำอีกนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาไม่ได้มองนายกว่าลุงเขยมึงนายกแล้วยังไงอะเขาไม่แคร์ ถูกไหมนั่นหมายความว่ามันหอมหวนมาก คำสั่งนายกมันไม่ศักดิ์สิทธิ์ไง ไม่คนพวกนี้คือคนที่ฝังรากกับท้องถิ่นไงทินใช่ไหมครับแล้วผลประโยชน์มันหอมหวนจริงอย่างเช่นผมยกตัวอย่างอบจ.นนทบุรีเนี่ยงบปีละ 2,000 ล้านอบจ.ชลบุรีหรือเทศบาลรู้สึกปีละ1,000 กว่าล้านหรือ 2,000 กว่าล้านน่ะกทมงบปีละแสนล้านเพราะฉะนั้นไอ้พวกนักการเมืองที่มันฝังรากอยู่ในอบจ.ในอบต.ในเทศบาลเทศมนตรีเนี่ยครับมันเล็งเห็นแล้วแต่ละปีกูคุมเงิน 2,000 ล้าน 3,000 ล้านนั้นถ้ากูคุมเงิน 2,000 ล้าน 3,000 ล้านได้เนี่ยสมมติกูได้สัก 10% นะครับได้อำนาจในการอนุมัติถนนเราถึงมีเสาไฟกินนารีทั่วประเทศไงประเทศนี้ถึงบ้านมีเสาไฟกินนารีกันไงตามทุ่งนาก็สร้างเสาไฟกินนารีนะครับตามที่เลี้ยงควายก็สร้างเสาไฟกินนารีนะครับถนนที่มีแต่ผีเดินก็สร้างเสาไฟกินนารีไงเพราะว่าพอคุณเป็นอบจ.คุณได้เงินจากพวกนี้ยุบยับอย่างนี้เยอะไปหมดเพราะฉะนั้นไอการโกงสอบท้องถิ่นเนี่ยก็คือการโกงโดยคนที่คุมอบจ.อบต.ทั้งหลายไงมันคุ้มเพราะมันได้เงินจากการโกงแล้วมันก็เอาลูกหลานมันมาโกงต่อพอมันเอาลูกหลานมาอยู่ในอบจ.ในอบต.เนี่ยทั้งองค์กรก็เป็นองค์กรที่มันโกงรวมหัวกันโกงไงและไม่ได้เกรงกลัวต่ออำนาจของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่ามหาดไทยไม่สนใจเลยด้วยซ้ำไม่เกรงกลัวเพราะอนุทินทำอะไรไม่ได้นี่อนุทินเดี๋ยวก็ไปแต่พวกอบจ.มันอยู่กันกี่ปีอะนั่นจังหวัดหนึ่งอบจ.อยู่กัน10 ปี 20 ปีอะไอ้กรรมการที่สวนคำสั่งของนายกนะนายกตั้งเองนะนายกตั้งเองเซ็นเองแล้วมีข้าราชการผมไปนับแล้ว18 คนเนี่ยข้าราชการที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของนายกเนี่ยไม่ต่ำกว่า11 คนไอ้ที่ผมไม่รู้จักอีก7 คนเพลอๆเนี่ยนะอยู่ในข้าราชการทั้งหมดแล้วคุณเป็นนายกแล้วข้าราชการที่มาโหวตไม่เกรงใจคุณเลยเนี่ยไม่ฟังคำคุณเลยสวนกลับคุณอย่างเนี้ยแล้วคุณจะอยู่ยังไงก็เนี่ยมันถึงคุณประกรณ์ถึงบอกไงว่าเห็นถึงปัญหาเรื่องระบบการสั่งการและการบังคับบัญชาในกระทรวงมหาดไทยใช่เพราะว่าในสุดมหาดไทยสั่งอบจ.ไม่ได้ 100% ไงมันแยกกันไงแล้วทินสังเกตครับว่าหลังๆมันถึงมีแนวโน้มว่าไอ้พวกตระกูลการเมืองที่มันเคยเป็นสสเนี่ยหลายตระกูลมันเลิกลงสสมันเบนเข็มไปลงอบจ.ทั้งที่สสมีโอกาสเป็นรัฐมนตรีมันไปเพราะอะไรเพราะอบจ.มันมีเงินและอบจ.มีอำนาจในการอนุมัติงบคุณเซ็นซื้อเรือไฟเบอร์10 ลำคุณก็ได้ตังกี่200-300 ล้านแล้วคุณสร้างเสาไฟกินนารีสร้างหอดูดาวหอคอยบ้าบอคอแตกที่ใช้ไม่ได้เนี่ยกี่อบจ.แล้วที่ทำอาจารย์ผมว่าก่อนหน้านี้เราด่าจนเหนื่อยแล้วเราก่อนหน้านี้เราเคยบอกว่าเราไปที่เขมรไม่ได้เพราะเราวิเคราะห์เขมรกันค่อนข้างดุเดือดมันถูกต้องไหมครับเขมรก็ไม่ไปแล้วไม่ไปก็ไม่ว่าอะไรแต่เดี๋ยวหลังจากนี้ผมว่าเราจะไปจังหวัดอื่นๆไม่ได้ผมไม่เราพูดเรื่องจีเมนไปแล้วเราเพื่อประโยชน์สาธารณะมันแปลกไหมล่ะที่อยู่ดี10 กว่าปีนี้บ้านเราเนี่ยสสไม่ลงสสไปเป็นอบจ.กันเยอะไปหมดเลยเพราะยิ่งที่กลุ่มบ้านใหญ่ทั้งที่ปกตินักการเมืองใหญ่ๆเนี่ยอยากเป็นสสเพื่อเป็นเส้นทางไปสู่รัฐมนตรีใช่ไหมแต่วันนี้คนที่เป็นรัฐมนตรีไม่ได้เนี่ยกูไปเป็นอบจ.กันหมดเลยครับเพราะมันมีเงินซุกอยู่ตรงนั้นไงแล้วไอ้คนเหล่านี้แหละคือคนที่โกงสอบท้องถิ่นไปเกี่ยวพันกันหมดเนี่ยคุณผู้ชมนอกเหนือจากเรื่องของเงินเรื่องของอำนาจนะครับกับเรื่องของการโกงสอบนะมันมีอีกประเด็นหนึ่งนะที่ลืมไม่ได้เลยก็คือเรื่องของโอกาสที่คนเสียไปจากการโดนโกงไปเขาไม่ใช่แค่โกงประเทศชาตินะแต่เขากำลังโกงอนาคตของคนอื่นที่เขาสอบตั้งใจสอบผ่านอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะผมขอเคลียร์นิดนึงอาจารย์จะต้องมูฟแล้วใช่ไหมฮะก็สัก5:10ก็ได้ครับ5:10โอเคงั้นผมจะเอาประเด็นนี้อย่างนี้ฮะเรื่องของขโมยอนาคตของคนอื่นนะครับผมขอเอาเคสนี้ผมเลือกเคสเดียวได้ไหมคุณโบเลือกเคสเดียวได้ไหมเคสไหนสั้นนิดเดียวเอางั้นผมเล่ารวมๆเลยนะเร็วๆเลยนะเคสแรกครับหลังจากที่มีการตัดชื่อคนโกงสอบออกไปแล้วนะครับและเรียงรายชื่อใหม่ทำให้หลายๆคนที่เคยสอบไม่ผ่านเนี่ยได้มีโอกาสกลับมาบรรจุอีกครั้งแต่ไม่ใช่กับคุณรัชพลฉลองคุณนะครับเพราะว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วครับคุณผู้ชมผู้ใช้ TikTok ชื่อว่าพูดไปเรื่อยบายบักเจกนะฮะบักเจกนะครับเพื่อนของคุณรัชพลได้โพสต์ประกาศรายชื่อของคณะกรรมการกลางสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับเขียนแคปชั่นบอกว่าถ้าไม่มีการทุจริตเพื่อนผมอาจจะยังไม่ตายครับ
ก่อนหน้านี้ผลการสอบที่ประกาศมาเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ใช่ไหมครับพบว่ารายชื่อของนายรัชพลอยู่ลำดับที่ 6 ซึ่งไม่ได้รับบรรจุนะฮะเพราะว่าเขาบรรจุแค่ 5 อันดับแรกเขาได้อันดับ 6 นะครับหมายถึงว่าจากการก่อนหน้านี้นะฮะทำให้คุณรัชพลต้องไปทำงานเป็นครูอัตราจ้างในโรงเรียนที่ห่างไกลบ้านของเขาและคุณรัชพลได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตครับในขณะที่เขาเดินทางไปทำงานสิ่งที่น่าสลดก็คือหลังจากที่เรื่องโกงสอบแดงขึ้นมาและมีการเรียงรายชื่อใหม่ พบว่าคุณรัชพลนะครับที่เสียชีวิตไปเนี่ยสอบได้ลำดับที่1ครับคุณผู้ชมเพื่อนของเขายังบอกอีกว่านายรัชพลเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวแม่ป่วยน้องชายกำลังจะเข้าป.ตรีคนที่เป็นพี่ก็วาดฝันว่าน้องจะเรียนจบเป็นเสาหลักแต่สุดท้ายกลับมาเกิดเหตุยกให้เป็นความอัปยศที่สุดของวงการสอบราชการกรรมใดใครก่อนนะฮะก็ขอให้ผลกรรมนั้นนะมันจงกลับไปที่ตัวเขานะฮะเขาควรต้องได้ที่1นะอาจารย์ศิโรจน์คุณเทพไทยแต่คุณโกงเข้ามาไงเขาเลยถูกดันลงมาอยู่ที่ลำดับ 6และไอ้5 คนแรกมึงเข้าไปด้วยการโกงเขาอยู่อันดับที่ 6อ้าวก็ไม่ผ่านเกณฑ์เพราะเขาเอาแค่5 คนเขาก็เลยไปทำอย่างอื่นปรากฏว่าในระหว่างที่เขาต้องเดินทางขี่ทางไกลอะไรก็แล้วแต่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตพอมาจับโกงสอบได้เรียงลำดับใหม่อ้าวข้ออันดับที่1นี่มาก็ไอ้พวกมึง5 คนเนี่ยมึงโกงเข้ามาให้เขาเป็นอันดับที่6อ่ะก็อันนี้แหละบาปอ่ะนี่แหละวิธีการคือบางคนเนี่ยเอาบางคนสอบได้นะแต่ว่ามันไม่ได้ลำดับที่จะต้องได้บรรจุไงมันก็เลยไปโกงให้ได้บรรจุก่อนเพื่อนไงอันนี้เขาเรียกว่าโกงลำดับถามว่ามันสอบได้บางคนสอบได้อันนี้อย่างเนี้ยมันสอบได้อยู่อันดับ10 15 20อย่างเงี้ยมันสอบได้มันสอบติดแต่ว่าถ้าอยู่ลำดับที่10 15 20เนี่ยไม่ได้บรรจุไงมันก็เลยโกงให้อยู่อันดับ1 ถึง 5ไงเห็นไหมล่ะอาจารย์ศิโรจน์ผมขอเล่าอีกเคสหนึ่งแล้วเดี๋ยวอาจารย์แสดงความคิดเห็นเต็มที่นะอีกประเด็นหนึ่งคือโกง53 คนที่ภาคใต้คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะฮะเพจ Strong ต้านทุจริตภาคใต้ได้โพสต์รายชื่อผลสอบเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ปฏิบัติงานภาคใต้เขต 2โดยหลังจากที่ตัดชื่อคนโกงสอบออกไปหมดแล้วนะครับและเรียงรายชื่อใหม่พบว่า53 ลำดับแรกชื่อหายไปหมดครับนี่แสดงโกง53 คนพื้นเนี่ยนะที่ชัวร์เนี่ยนะก็แล้วถ้าไปดูนามสกุลเนี่ยนะหลายพื้นที่เหมือนกันคือนามสกุลนักการเมืองนามสกุลข้าราชการเห็นปุ๊บอ้าวไอ้นี่แม่งอยู่พักนั้นไอ้นี่แม่งอยู่พักนี้ลอยหน้าลอยตาแถลงข่าวออกทีวีอ่ะทุกพื้นที่อ่ะก็ลูกหลานทั้งนั้นแหละมันมีเส้นสายทั้งนั้นแล้วไม่มีเส้นสายไม่มีระบบจะเข้ามาได้ยังไงใช่คือผมว่าเนี่ยนะวันนี้บอกเลยว่าถ้าคุณอนุทินไม่จัดการเรื่องพวกนี้เนี่ยนะให้นึกถึงเด็กที่ตายวันนี้ไว้อะให้นึกถึงน้องที่เขาตายวันนี้ไว้อะนะครับแล้วไอ้พวกนักการเมืองเนี่ยนะที่มันร่วมกันโกงเนี่ยนะขอไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นกับน้องคนนี้นะเกิดขึ้นกับครอบครัวมันให้ครอบครัวไอ้พวกนักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับการโกงสอบเนี่ยนะตาย7 ชั่วโคตรไม่มีวันหลุดจากนรกคุณคือคนที่โจรปล้นประเทศโคตรเดียวก็พอมึงอย่าต้อง7 ชั่วโคตรโคตรเดียวก็พอแล้วคือมันทำกับคน 5,000 คนก็สะสมแล้วคือ 5,000 คนที่โกงมันคือคนโกง 5,000 คนไงมันโกงคนอย่างต่ำ 5,000 คนไงไอ้คนที่โกงคนอย่างต่ำ 5,000 คนเนี่ยตายไปนรกไม่เอาเลยอะเสนียดนรกแล้วคนพวกนี้แล้วหน้าด้านลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมอะอย่างนี้นะอาจารย์ศิโรจน์คุณเทพไทยตอนนี้เขาบอกว่ามีสื่อสายการเมืองสื่อในสภาอะไรก็แล้วแต่เขาพอรู้แล้วนะว่าคนที่เป็นนักการเมืองที่อยู่เบื้องหลังจริงๆเนี่ยมีใครยังไงบ้างมีชื่อด้วยนะฮะครับความจริงนะคุณผู้ชมมีรายงานด้วยนะครับว่ามีชื่อเป็นโควต้าเด็กฝากเด็กเส้นของนักการเมืองจำนวน200 รายชื่อถูกบันทึกมาในรูปแบบของไฟล์ข้อมูลอยู่ในแฟลชไดรฟ์นำมามอบให้กับข้าราชการสถนะครับโดยบุคคลในกลุ่มโควต้า200 รายชื่อนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ไม่ต้องจ่ายเงินค่าโกงสอบเหมือนผู้สอบรายอื่นๆนะฮะเนื่องจากเป็นโควต้าพิเศษของคนการเมืองและบ้านใหญ่นี่เขาเรียกโควต้าโกงสมนาคุณโควต้าสมนาคุณเขาเรียกเป็นโควต้าสมนาคุณทางการได้ยินไหมว่าเป็นใครมีไหมได้ยินบ้านใหญ่ไหนแล้วถือมาเอาอย่างนี้กว่าไอ้รายชื่อ2เนี่ยนะถือมา3 อธิบดีเนี่ยนะรายชื่อเนี้ยไอ้เนี่ย3 อธิบดีตั้งแต่อธิบดีแรกพออธิบดีแรกหลุดไปอธิบดีคนใหม่มาไอ้รายชื่อเนี้ยประมาณนี้แล้วก็จะมาบอกอีกว่า200 คนนะครับต้องคัดไว้ก่อนนะครับอันนี้ของผู้ใหญ่นะครับของเครือข่ายนะครับแล้วจนมาถึงอธิบดีคนสุดท้ายเนี่ยที่โดนนี่แหละเห็นไหมล่ะนี่เรื่องจริงทั้งนั้นแหละเรื่องเขาพูดอ่ะมันจริงกันนี่ไอ้เรื่องโกงข้อสอบเนี่ยนะว่านักการเมืองเกี่ยวข้องนะมันชัดเจนมันจริงพอๆกับไอ้โกงวัวสวเนี่ย
เอาอย่างนี้เป็นนักการเมืองภาคไหนครับ ทำไม คนเนี้ยที่เขาอยู่เบื้องหลังอะพอรู้ไหมครับ มันมีทุกภาคครับคุณทิน นามสกุลใหญ่ทั้งนั้นนะครับ โอ้แสดงว่ามีมากกว่าหนึ่ง ก็มีมากกว่าหนึ่งดีครับเออ มีมากกว่าหนึ่ง เออ ตระกูล เออ อย่างเงี้ย ใช่ ผมถึงด่านักการเมืองบ้านใหญ่ไง ผมไม่ใช่ด่าเพราะผมบ้านะครับ แต่ว่าคนพวกนี้ทำลายประเทศจริง ๆ ปล้นประเทศจริง ๆ เวลาเลือกตั้งอบตเวลาบ้านใหญ่เข้ามาคนก็บอกเห็นไหมล่ะพวกที่สู้บ้านใหญ่ไม่มีปัญญาสู้เขาคุณเก่งสู้เขาไม่ได้แล้ววันนี้บ้านใหญ่ปกครองประเทศมันเป็นยังไงอ่ะคุณคนทั้งหลายที่ลิงโลดดีใจที่พวกบ้านใหญ่ชนะอบจชนะอบตคุณเห็นหรือยังมันนำมาสู่การโกงสอบท้องถิ่นแบบเนี้ยเห็นหรือยังว่าราคาของประเทศนี้เป็นยังไงไอ้เสาไฟกินนารีนี่แหละก็พวกบ้านใหญ่ที่คุณดีใจที่มันได้เข้ามาเนี่ยมันโกงกันทั้งนั้นน่ะมันทำเด็กตายอ่ะมันปล้นประเทศมันโกงสวด้วยอ่ะโกงสวโกงสอบบ้านใหญ่ทั้งนั้น คุณผู้ชมครับให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสคิดนิดนึงนะฮะกับสิ่งที่แขกรับเชิญของผมทั้งสองท่านได้พูดไปนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องสวดมนต์ก่อน นี่นะฮะเดี๋ยวผมว่าถ้ามีโอกาสท่านนายกมาในรายการถ้าให้เกียรตินะครับผมจะให้ท่านนายกอมเม็ดอมซิงพลัสแล้วเดี๋ยวดมยาดมต่ออันนี้เม็ดอมซิงพลัสให้ท่านดมเพราะว่าตอนแรกไหมฮะท่านตอนนี้คอไม่ค่อยดีวันนี้พูดไม่ค่อยมีเสียงใช่เมื่อวานนี้ เมื่อวานก็ คือ ไปร้องเพลง ตอนนี้ เยอะ ประเทศ ตะโกน ของเราค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสในหลาย ๆ ด้านนะครับแต่เมื่อวานนี้ท่านนายกร้อง18เพลง ใช่ไหมแกร้องยศเลยเสียงมันจะมาจากไหนอ่ะ งั้นเดี๋ยวผม คุณ ขออนุญาตก่อน ดิ เม็ดอมซิงพลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงพลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงพลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงพลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซึ่งมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับอยากจะให้ฟังเสียงท่านนายกนิดหนึงนะท่านนายกร้องเพลงอยู่ดีเขาบอกท่านไม่รู้เป็นอะไรเสียงหายไปนะแต่ท่านเมื่อวานนี้ขึ้นเวทีร้องเพลงนะครับมีเปลี่ยนเนื้อเพลงให้เขาด้วยเหรอครับโอเคอย่างนี้เดี๋ยวเพื่อให้เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อ ครับผม ระดมยาดมกันต่อนะฮะ ได้ครับ ณผู้ชมครับนี่ แต่ คือ ช่วงร้องเพลงผมไม่ฟังนะครับ ผมเคยบอกไปแล้วว่านายกร้องเพลงไม่ดี เพราะฉะนั้นผมจะไม่ฟัง ยาดมสมุนไพรตามังกรทองนะครับจากอุ้ยอโนสดแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอุ้ยอโนสดนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับขอบคุณนะครับอุ้ยอโนสดนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอุ้ยอโนสดนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ผงปรุงรสรสหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่คือผงปรุงรสนะฮะที่มีให้เลือกหลากหลายรสชาติปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อ ขอบ ต้ม คุณ ผัด ครับ แกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1โปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายด้วยนะครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับรสหนึ่งครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่คืออาหารนะครับโอ้ขอบคุณมากๆครับต่อกันที่เติมความเข้มเต็มรสกาแฟนะด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบรนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นหอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวนะครับทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบรนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้รอได้ในวันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟขอบคุณมากๆครับบัดดี้ดีนครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมต้องส่งอาจารย์ศิโรจน์ ได้ อาจารย์ เลยครับ ต้องรีบไปก่อน ใช่ครับแล้วผมจะไม่ฟังคุณอนุทินร้องเพลงครับ ผมจะหนี แต่ว่าผมประกาศแล้วว่าคุณอนุทินร้องเพลงไม่ดี ก็วันนั้นอาจารย์ก็พูดกับท่านนายกเอง ผม เนี่ย พูด นะฮะ ต่อหน้าว่า ใช่พูดกลางรายการ นาย แล้ ก วว่า อย่าร้องเพลงนายกร้องเพลงไม่ดี ค เพ รับ ราะฉะนั้นผมไม่กลัวครับ ระวังนะครับเดี๋ยวนายกโทรมาอีกนะ ไม่เป็นไรครับ โทรมาผมก็บอกว่าอย่าร้องเพลง ขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณมากครับพี่เทพไทย ขอบคุณอาจารย์ สวัสดีครับ ต้องรีบไป สวัสดี รีบ ค ไป รับ พอดี ครับ เดี๋ยวดูคุณเทพไทย ได้ครับ กับผมอีกนิดนึงสักครู่นะครับ ได้ครับ คุณผู้ชมครับต่อกันที่ห้องน้ำที่ดีนะฮะสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีคุณผู้ชมครับแอปซิโรโนครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนครับมีให้เลือกใช้ทั้งแบบแผ่นชีทแบบก้อนและแบบแขวนนะครับมาสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำด้วยแอป Sireno หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com นะครับร้าน Thai Detergent นะครับใน thailandpostmart.com ขอบคุณมากๆครับแอป Sireno นะครับมอบแอป Sireno ให้กับพี่เทพไทยคุณเห็นนี่ครับ ครับสวัสดีครับ ของดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับต่อกันที่
Brain Tech Tri Screen นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันได้ความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆเลยนะครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมBrain Tech Tri Screen ขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาแหละอย่างที่บอกไปคุณประกรณ์นินประพันธ์นะฮะทำรายงานตรงนี้ออกมาแล้วก็พบว่ามีการสอบมีการโกงสอบทุกขั้นตอนทุกขั้นตอนจริงๆเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคุณผู้ชมว่าจะเอาจริงขนาดไหนแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมท่านนายกเอาจริงเมื่อวานนี้นะคุณผู้ชมครับเวลาประมาณ 15 นาฬิกาท่านนายกได้ไปปรากฏตัวที่งานศิลปชีพประทีปไทยโอท็อปนะฮะหลอมดวงใจด้วยพระบารมีปี 2569 นะครับที่ Challenger Impact เมืองทองธานีนะครับ Challenger Hall งานนี้ฮะท่านนายกไม่ได้ไปร่วมงานเฉยๆแต่ขึ้นไปร้องเพลงด้วยนะฮะร่วมกับวง The Palace แต่ไม่ได้ร้องเพลงธรรมดาครับท่านร้องจัดเต็ม 18 เพลงรวดนะฮะไปดูบางช่วงบางตอนกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับจริงๆคลิปมันยาวเราฟังร้องอยู่หลายเพลงนะ18 เพลงรวดจนวันนี้ท่านนายกเองก็เสียงไม่ค่อยมีใช่ไหมตอนท่านพูดแถลงใช่แกก็ปลดปล่อยเต็มที่อ่ะผมว่านะท่านคงเครียดมากเครียดหลายเรื่องเครียดมันเขาอาจจะคิดว่าเป็นเขาคิดว่าเหมือนกับตอนที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีมหาดไทยเดียวๆอะไรเงี้ยคือตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่ามันสปอตไลท์มันไม่ได้ไปส่องที่แกเป็นหลักไงแกก็อะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าพอวันนี้พอมาเป็นนายกเนี่ยปัญหามันก็เยอะแกก็เครียดแล้วยิ่งแกเป็นคนที่รูดโซเชียลด้วยนะแกรูดโซเชียลคุณดูด้วยกันถ้าหากว่าเนี่ยดูรายการเราเปิดแกดูอีกอะอย่ามาเม้นมานะเม้นมาจับได้นะแล้วสังเกตดูแกจะไปคอมเมนต์ในสื่อต่างๆที่เชียร์แกนะครับนั่นแหละแกก็เลยหลงประเด็นหลงกระแสไอ้โพสต์เรื่องไอ้โต้เรื่องกำแพงเนี่ยไอ้นั่นก็เหมือนกันคือแกดูจากสื่อโซเชียลที่เอาไปแชร์เป็นไวรัลที่คุณไหมสิริกัญญาพูดด้วยเสียงสั่นเครือแล้วคนก็เอาไปแชร์กันเยอะแล้วแกเห็นพอเห็นปั๊บแกก็จัดการเลยโพสต์กระแทกมาเลยแซะมาเลยแล้วก็แกก็มาหลงโซเชียลนะคนที่ชอบพวกที่สายอนุรักษ์ฮาร์ดคอร์อนุรักษ์ขวาจัดเนี่ยก็เชียร์แกเยอะมากนะผมเห็นในเพจหนึ่งมีคนแบบว่าก็ในเพจอนุรักษ์นิยมเนี่ยแหละอนุรักษ์นี่ว่าเฮ้ยรัฐบาลอย่าไปอุ้มรัฐบาลนี้บริหารเศรษฐกิจก็ไม่ดีปัญหาทุจริตก็เยอะอะไรก็เยอะมันควรที่จะรัฐบาลนี้ไปเปลี่ยนรัฐบาลแล้วมีอนุรักษ์นิยมฮาร์ดคอร์ก็บอกไม่เป็นไรโกงบ้างมีบ้างไม่เป็นไรแต่ว่ารัฐบาลนี้รักชาติรักสถาบันเห็นไหมมันเหมือนอะไรเหมือนกับตอนยุคคุณทักษิณคุณเห็นไหมตอนทักษิณที่บอกเฮ้ยระบบทักษิณไม่เป็นไรโกงบ้างอะไรไม่บ้างแต่ว่าทำให้เศรษฐกิจดีเราได้อยู่ดีกินดีด้วยอะไรเงี้ยคือทัศนคตินี่อย่างนี้มันใช้ไม่ได้ไงในประเทศไทยมันต้องทำดีทุกอย่างโกงไม่ได้ต้องทำดีรักสถาบันไม่เป็นไรแต่ว่าก็ขอให้คุณทำดีด้วยมีฝีมือด้วยไม่ใช่คุณเอาอันนี้มาเป็นกรอบป้องกันตัวอย่างนี้ไม่ได้เราต้องมีความหวังในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าดูไปแล้วนะฮะตอนนี้มันมีแต่เรื่องรุมเร้าต่างๆที่ถาโถมเข้ามานะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ก่อนที่จะลาจากกันไปคุณผู้ชมเป็นประเด็นสำคัญนะครับอย่างเงี้ยตอนที่คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกคุณเทพไทยผมอยู่ในสภาผมถามแบบตรงไปตรงมาผมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าผู้นำประเทศไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศไทยนะหรือประเทศอื่นๆเนี่ยควรจะต้องมีคนที่คอยดูเรื่องของภาพลักษณ์คอยดูเรื่องของความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมทำอะไรยังไงแล้วคอยสะกิดคอยเตือนไหมครับเพราะผมเข้าใจนะว่าพอคนอยู่ในสปอตไลท์เยอะๆอ่ะมันเบลอแล้วเจอหลายๆเรื่องถูกต้องไหมครับบางทีก็ทำโดยที่ไม่ได้คิดหรือไม่ได้ไตร่ตรองเพราะว่าสมองอาจจะเบลออาจจะแบบท่านอภิสิทธิ์มีคนคอยบอกท่านไหมฮะว่า
ท่านไอ้เรื่องนี้ท่านต้องเบาหน่อยนะเฮ้ยอย่าไปอย่างนี้นะอย่ามีไหม คือเอาหลักคุณอภิสิทธิ์โดยส่วนตัวเขาก็เก่งอยู่แล้วนะถ้าพูดถึงนะ แต่ว่าถึงเก่งแค่ไหนนะถ้าปัญหาของประเทศชาติปัญหาใหญ่มันต้องมีทีม ต้องมีสตาฟต้องมีที่ปรึกษาที่จะช่วยนาชาติเห็นไหมมีทีมพิษบ้านพิษณุโลกช่วยไงเพราะคุณอภิสิทธิ์เขาก็มีนะก็มีทีมที่ปรึกษากฎหมายมีอะไรก็ต้องมีคุณสาวิตโพธิวิหกตอนนั้นใช่ไหมคุณถ้าตามกฎหมายก็คุณบัณฑิตสิริพันธ์คุณกอบศักดิ์สภาวสุคุณอะไรเนี่ยก็เยอะอยู่ยังมีอยู่หลายคน มีใช่ไหม ต้องมี เนอะ มีต้องมีก็นี่ของคุณอนุทินผมเนี่ยแกตั้งใครอ่ะผมมีแกที่ปรึกษาใครแกที่ปรึกษาแกที่เดินตามแกเขาพี่อุ้มเพื่อนผมเองอ่ะพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบใช่ไหมนอกนั้นก็ใครอ่ะผมจำไม่ได้ว่าแกตั้งใครบ้างเป็นที่ปรึกษาแกเอามานั่นพี่รัฐมนตรีพลังงาน คุณเอกนัท ไม่พลังงานเก่าอ่ะไอ้อะไรเรื่องพิบูลอัตพลเรื่องพิบูลแกปูบำเหน็จจากถูกออกจากกระทรวงพลังงานนะถูกลอยแพกระทรวงพลังงานก็ไปเป็นที่ปรึกษานายกนะผมพอจำได้อยู่บ้างแต่ว่าประเภทที่ด้านแบบเสนาธิการคิดอ่านอะไรเนี่ยนะเรื่องใหญ่เนี่ยผมไม่เห็นแกก็อาจจะเป็นศิลปินเดี่ยวไง ครับ เนี่ยแกก็ชอบแบบนี้นี่ก็เป็นจริตของแกนะผมว่าแกชอบนะงานพวกบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยนะ Entertainment อินเตอร์เทนเมนต์อย่างเงี้ยเนี่ยผมว่าแกชอบ เอามาใช้ในมิติทางการเมืองได้ในบางกรณีนะครับโดยเฉพาะกรณีของการทูตต่างประเทศมันก็พอมี พอ สี ได้ สัน พอกล้อมแกล้มไปพอกล้อมแกล้มไปได้ แต่ในเวลา แต่ว่าไม่ เดียวกัน ใช่เอาแต่เรื่องบันเทิงอย่างเดียวประเทศชาติมัน ใช่ มีแต่เรื่องเครียดคุณมันมีแต่ปัญหา คุณ แต่ มันจะมาเต้นกินรำกิน อย่างนี้มันไม่ได้หรอกมีบ้างบางช่วงอะไรเงี้ยนะแต่ว่าของคุณอนุทินถ้าหากว่ามีเรื่องแบบนี้แกไปนะทุกเวทีแกไปแล้วกระโดดขึ้นเวทีเลยกระโดดใส่เลยนะ ผมว่า เนี่ย ทีมมันสำคัญมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมจริงๆฮะไม่ว่าจะอยู่แวดวงอะไรก็แล้วแต่นะทีมมันสำคัญมากๆคนที่อยู่รอบข้างเบื้องหลังนะครับอย่างขอใช้เวลานิดเดียวอย่างถกไม่เถียงเนี่ยเรามีทีมงานข้างหลังเบื้องหลังเยอะมากนะครับในพี่เทพไทยก็เห็น โอ้เยอะเลย ทีมน้องๆผมทั้ง 6 คนที่เป็นสาวไม่6 คนที่มันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมค่อยเล่าทีละอย่างเนี่ย ทีละ มันจะมี สเต็ป 6 คนโปรดิวเซอร์ก็นำโดยใช่ไหมคุณโบนะฮะ คุณโบ แล้วก็มี คุณโบ เหมี่ยวมีโฟมมีเวฟนะมีบิลนะครับผมขาดใครไหมไม่ขาดแล้วนะเพราะ นี่แหละคุณโบ คนแล้วนะคนแล้วนะอ๋อน้องจูแล้วก็มีทีมช่างภาพแล้วก็มีทีมโทษนะฮะห้องส่งข้างบนนะครับ ใช่ ห้อง ครบ ห้องคอนโทรลข้างบนด้วยนะครับหลายๆคนนะครับน้องฟอร์ดเรนเจอร์อะไรแล้วก็ทีมงานของช่องวันเอง ถ้าไม่มีนะพี่ๆช่างภาพทุกคนนะฮะถ้าไม่มีนี่คือเราออกมาอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ยผมบอกทีมสำคัญมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะเอาอย่างนี้คนที่นายกมอบหมายให้ดูแลเรื่องการโกงสอบท้องถิ่นใช่ไหมคุณโบ ใครอ่ะ คุณวรสิทธิ์เลียงประสิทธิ์ หมดตอนที่ไอ้แพ้โก ห แพ้ รือโกแพสสสตูลเขต 2 พรรคภูมิใจไทยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เดี๋ยวเราพยายามเรียนเชิญท่านมาใช่ไหมครับ เรื่องโกงสอบเนาะจะได้ชัดท่านนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ยโกแพ้ โกแพ ลุงมันถูกสอบอยู่นะลุงที่เป็นนายกอบจอยู่มันถูกสอบอยู่ด้วยอะ โอเค แล้วพ่อมันจะเป็นไอ้ติวเตอร์ไอ้โกงสวอยู่ด้วยอ่ะ ฮะ ดูเลยในเครือญาติทั้งนั้นน่ะ โอเค ลองดูคุณผู้ชมครับ เรายังต้องมีความหวังกันต่อเนื่องนะครับ และแน่นอนติดตามถกไม่เถียงทุกช่องทางนะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook ใน YouTube รวมถึงTikTok หลายๆช่องทางเลยติดตามเข้ามา เพราะว่าจริงๆ มีทีมงานอีกทีมหนึ่งนะ ที่อยู่เบื้องหลังที่คอยตัดคลิปต่างๆนี่ก็อีกทีมหนึ่งนะ ใช่ ทีมของชาวเทโรดิจิทัลขอบคุณมากเจนไป แล้วคุณบอกเขาหน่อยว่าดูคลิป เฟรมด้วย ดูคลิปเทพไทยเป็นพิเศษ ดูคลิปเทพไทยเป็นพิเศ เอาไปพิเศ ษ ษ คุณเทพไทยเป็นพิเศษแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นรอคอยไปตัดให้เยอะหน่อย ขอบคุณมาก ตัดให้เยอะหน่อย ตัดให้ทุกลมหายใจ โอเค ได้ออกใช่ไหม ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วมีโฟกด้วยโฟกนะจูพูดจูได้ข่าวว่าจะไม่พูดดีกว่าโอเคคุณเทพไทยครับ เรามีความหวังกันต่อนะ โอเค ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ณเทพไทยคุณผู้ชมครับมีความหวังกันต่อครับ เราต้องสู้กันต่อไปขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ